ริงๆคือกลมลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเรา I've started this recording so we can get some preliminary things done, and then we'll go on a journey. สกอตเริ่มบันทึกแล้วนะคะเพื่อให้สิ่งที่สำคัญในการประชุมครั้งนี้ได้เริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเจอร์นี่กัน The most important thing to recover awareness of is how the imagination works. สิ่งสำคัญนะคะในการที่เราจะเริ่มจดจำตัวตนของพวกเราได้เนี่ยเราต้องใช้การจินตนาการเป็นเราต้องรู้ว่ามันทำงานแบบไหน To make real progress with direct experience, การที่เราจะมีประสบการณ์ตรงนะคะให้มีการเขาเรียกว่าได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น each individual must come to understand they have never been a physical body, and they never will be. ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราและไม่เคยเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเลย On normal planets other than Earth, many of them, people understand they are not their physical body. หลายดาวอื่นที่ไม่ใช่โลกของเราเนี่ยนะคะที่เป็นดาวที่เป็นปกติเนี่ยพวกเขารู้ดีว่าร่างกายของเขาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง They grow up this way. พวกเขาเติบโตกันในแบบนั้นอยู่แล้ว So when they are adults, it's common knowledge. ทีนี้พอพวกเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะคะความรู้เหล่านี้ก็เป็นความรู้ที่เป็นเรื่องปกติมาก When you run your body during the daytime, you're aware of this environment on Earth. เวลาที่พวกเรามีประสบการณ์บนโลกของเราตอนกลางวันเนี่ยนะคะเราก็จะรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเรา When you get out of your body, when you put that body into the trance state we call sleep, you go somewhere else. แต่ตอนเวลาที่พวกเราหลับกันเนี่ยนะคะเราให้ร่างกายของเราหลับเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วตัวตนของเราเราไปอยู่ที่อื่นไปที่อื่นกันนะคะ This means that when your body's asleep, no one is home. นั่นหมายความว่าในขณะที่พวกเราหลับกันนะไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ The body is run at a distance on automatic. นั่นหมายความว่าร่างกายของเราถูกรันหรือถูกควบคุมดูแลจากระยะทางไกลๆเพราะแอดมาออกไปมีประสบการณ์ที่อื่นนะคะแล้วก็มารันบอดี้ที่เรานอนหลับอยู่ Most people are raised on Earth to think that the imagination is made up in their brain. This is not true. คนบนโลกส่วนใหญ่เข้าใจว่าการจินตนาการหรือการเห็นภาพอะไรต่างๆเราเห็นมาจากสมองของเราแต่ว่านั่นไม่ใช่ความจริง Imagination is the way each being looks into the multidimensional creation to know things. การ imagine การจินตนาการเนี่ยนะคะคือการเห็นไปที่จักรวาลหลายๆมิตินะคะนั่นคือการเห็นอย่างแท้จริง As an adult, it can be a little uncomfortable at first to become aware of this fact. ในตอนแรกๆที่เรามารู้จักตรงนี้และรู้จักการใช้จินตนาการอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจนะคะมันอาจจะรู้สึกว่ายากอะไรอย่างนี้นะ There are certain things, techniques we can do as human beings to awaken this awareness. มันมีสิ่งที่จะทำให้เราช่วยเราตื่นรู้ได้มีเทคนิคนะคะที่จะช่วยให้เราตื่น The most important one comes from the first half of the word human. สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือว่าคำแรกที่มาจากคำว่า human นั่นเอง It cannot be bought. It cannot be controlled. ซึ่งคำนี้นะคะซื้อขายไม่ได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ No governments can possess it. แล้วก็ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะเข้าไปยึดไปครองได้ No religions can dominate it. แล้วก็ศาสนาก็เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้ It is an omnipresent living energy แต่เป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ทุกที่ that exists throughout the grand creation on many dimensional levels. ซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่ในทุกๆมิติทุกๆ dimension เลยนะคะ Even when you look outside the planet at space, all that black area that people see in photographs is this living energy. ในเวลาที่พวกเรามองออกไปที่ชั้นบรรยากาศนอกโลกที่เราเห็นเป็นสีดำๆมืดๆเนี่ยนะคะที่จริงแล้วนั่นคือเต็มไปด้วยพลังงาน And each person can connect directly with it. แล้วแต่ละคนสามารถจะเชื่อมต่อกับพลังงานตรงนั้น
ชื่อมต่อตรงได้เลย Of course, they're not going to do that in a lifetime if they never hear about this. แต่ว่าแน่นอนเลยว่าเราจะทำกันแบบนั้นไม่เป็นใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่เคยได้เห็นหรือเรียนรู้กันมาก่อน But sooner or later, every single individual must become aware of this again. ไม่ช้าก็เร็วนี้นะคะก็คือว่าคนเราเนี่ยจะได้รู้จักเรื่องราวเหล่านี้ความรู้ตรงนี้นะคะ It is not it's not out of India. ไม่ใช่เสียงออมนะคะที่เราเคยได้ยินกัน It is not a random sound. แล้วก็ไม่ใช่เป็นเสียงที่อะไรกระจายทั่วๆไปอย่างนี้นะคะ It opens the door, a kind of a channel through the pineal gland in the center of the human brain. เป็นเสียงที่จะมีการเชื่อมต่อที่ต่อมไพเนียลของเรา It doesn't take effort or strain. ไม่ต้องใช้ความพยายามหรือกำลังอะไรเลย It's basically effortless to do it. จริงๆแล้วมันเป็นคือไม่ต้องใช้ความพยายามในการที่จะส่งเสียงนี้ออกมา There's one thing and one thing only that complicates and gets in the way of people having the confidence to travel the universe. มีเพียงแค่สิ่งเดียวนะที่มีแค่เรื่องเดียวที่ทำให้คนเราเข้าใจผิดและคิดว่าเป็นเรื่องยากในการที่เราจะออกเดินทางท่องเที่ยวไปในมิติต่างๆ Only one thing. มีแค่อย่างเดียว Fear. คือความกลัว And unfortunately, on this planet, for now, people are surrounded by fear of the future and the present. แต่ว่าก็คือโลกของเรานะเวลานี้เนี่ยนะคะคนบนโลกเนี่ยต่างก็เต็มไปด้วยความกลัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลัวอนาคตหรือกลัวจากอดีตหรือกลัวปัจจุบัน So when you start to work with the first half of the word human, hue, เมื่อเราเริ่มต้นรู้จักทำงานกับคำแรกของคำว่า human ครึ่งแรกของคำว่า human ก็คือคำว่า hue เนี่ยนะคะ you are working directly with the first sound that came into existence before the lower worlds of time and space were even made. นั่นก็คือหมายความว่าเราได้ทำงานกับเสียงแรกซึ่งเป็นเสียงของการสร้างสรรค์ก่อนที่จะมีการสร้าง lower worlds. It's natural for you to do this because the spherical you that runs that body is made of the same thing as the source or prime creator. ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะพวกเราคุ้นเคยกันดีเพราะว่าตัวตนเชื้อจริงของเราแอดมาของแต่ละคนเนี่ยนะคะเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนั่นเอง When I do that, เมื่อสกอตส่งเสียงฮิว I'm connecting with fellow beings not on Earth. สกอตได้มีการเชื่อมต่อกับเพื่อนต่างดาวที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะคะก็คือที่อยู่นอกโลกของเรา It means they weren't born here. เพราะเขาไม่ได้เกิดที่นี่เนาะ They were born in other worlds. เพราะเขาเกิดในที่ดาวดวงอื่น The master teachers that teach them teach by direct example. ซึ่ง Master Teacher ที่สอนพวกเขานะคะเป็นการสอนจากประสบการณ์ตรงให้ได้มีประสบการณ์ตรง The only way anyone can know with certainty, confidence about who they are and their purpose for existing is by working with the hue until they recover all this. มีเพียงวิธีเดียวนะคะที่ทำให้พวกเรามั่นใจและเข้าใจและได้มีการเชื่อมต่อจริงๆได้มีประสบการณ์ตรงแล้วก็ได้จำต่อตัวเองได้จำตัวตนของตัวเองได้ก็คือการทำงานกับฮิวเท่านั้น What people refer to as chi or energy or spiritual energy is a lower vibrational aspect of the hue. ทีนี้เวลาถ้าเกิดมีคนพูดถึงเรื่องของชีนะคะหรือว่าเป็นคำอื่นเนี่ยจะเป็นพลังงานที่อยู่ต่ำกว่าพลังงานของฮิว They all lead to one thing, experience. แต่ว่าทุกอย่างก็คือจะนำไปสิ่งเดียวกันจุดเดียวกันจุดหมายเดียวกันก็คือประสบการณ์ Faith is a good place to start, but a terrible place to end up. ความศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้น
ายที่มันจบไม่ดีจบปลายทางไม่ค่อยสวยนะ Faith, done correctly, should lead to experience and then wisdom. ถ้าเกิดว่าศรัทธาอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะจะนำไปสู่การมีประสบการณ์ตรงแล้วก็นำไปสู่อิสรภาพและปัญญา So whatever you believe, whatever faith you have, you're always going to be disappointed until you start having your own direct experience about what you believe. ไม่ว่าความเชื่อและความศรัทธาอะไรที่เรามีเนี่ยนะคะสุดท้ายก็คือเราจะผิดหวังเพราะว่าความศรัทธาและความเชื่อน่ะที่ดีจะต้องนำเราไปสู่การมีประสบการณ์ตรงเท่านั้น This book, The Series Agenda, หนังสือเล่มนี้นะคะ The Series Agenda and this book, The Emerald Doorway, และหนังสือเล่มนี้ The Emerald Doorway as far as I know, this is the first and only book on this planet in any record that actually shows what soul or what more advanced beings call Atma looks like, what you are. จากที่สกอตรู้มานะคะหนังสือเล่มนี้นะเป็นหนังสือเล่มเดียวนะคะที่ได้แสดงให้เห็นภาพที่เราเรียกว่าโซลหรือจิตวิญญาณที่แท้จริงว่ามีลักษณะยังไงนะคะ They were designed with help from friends from out of town, meaning off-world, to be doorways so that you can start to have a protected experience that you've been made to forget. ซึ่งหนังสือทั้งสองเล่มนี้นะคะก็คือได้รับการช่วยเหลือจากbeing หรือเพื่อนต่างดาวของเรานะคะเพื่อใช้เป็นการเชื่อมต่อแล้วก็ปกป้องพวกเราในการเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ The question comes, well, where was I made to forget this and how? ซึ่งคำถามเราก็จะมีเกิดขึ้นว่าพวกเราลืมได้ยังไงอย่างไรกันนะคะ The answer is simple. This did not begin in this lifetime you're experiencing now. คำตอบมันง่ายๆเลยว่าทุกอย่างไม่ได้เริ่มต้นจากโลกใบนี้นะคะ That all came about in an ancient history you no longer recall. Most of you no longer recall that. มันเกิดขึ้นเมื่อนานมามากแล้วนะคะในประวัติศาสตร์ที่มันนานมามากแล้วซึ่งพวกเราก็ลืมมันไปนานมากแล้ว Each one of you is capable of remembering all of this. เราทุกคนนะคะมีความสามารถในการที่จะจดจำตัวตนเรื่องราวของเราได้ There has to be at least some door that you can open from your own free will that provides a protected way for you to recover what you were made to forget. อย่างน้อยเราต้องมีอย่างน้อยเราอาจจะมีทางหนึ่งทางนะคะที่ทำให้เราได้มีการเชื่อมต่ออย่างปลอดภัยในการที่รู้จักตัวตนของตัวเอง On Earth, people talk about a subconscious mind. ในโลกของเราพูดถึงเรื่องของ subconscious mind นะคะหรือจิตใต้สำนึก This was artificially created, ซึ่งมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา which means it's not a normal aspect of being a human being. ซึ่งมันไม่ใช่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทุกคน It means if it's subconscious, you're not aware of what's in there. ซึ่งมันเป็น subconscious นะคะที่ทำให้เราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร When you feel afraid of the present and future, it's coming from subconscious programs. เมื่อเรารู้สึกกลัวกังวลกับปัจจุบันและอนาคตก็คือเกิดจากการที่ subconscious ทำงาน When I work with the hue, it turns those programs off. เมื่อสกอตทำงานร่วมกับฮิวเนี่ยนะคะก็คือว่าฮิวเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ปิดโปรแกรมตรงนี้ More than that, at some point, it will remove them. ขณะเดียวกันนะคะมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยฮิวตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเอาสิ่งที่ล็อกเอา subconscious ของเราออกให้ For a person to find themselves born on Earth and grow up and not remember who they are or where they came before this life is not natural. สำหรับคนที่มาเกิดบนโลกใบนี้แล้วจำตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนแล้วทำอะไรมาบ้างอันนี้คือเป็นสิ่งผิดปกตินะคะ Fear is an artificially created emotion. Fear ก็คือเป็นความกลัวนะคะถูกสร้างมันขึ้นมานะคะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเทคโนโลยี I know you all grew up believing it was a very real part of your existence as a being. เราเติบโตขึ้นมาใช่ไหมเราเข้าใจว่าเราเป็นคนหนึ่ง This is not true. แต่ว่าไม่ใช่
To recover who we are and what our purpose for existing is all about, we need to have a way to safely explore this while living out our lives on Earth. การที่เราจะจดจำตัวของเราเองได้นะมันจะต้องมีช่องทางหรือวิธีการที่เราให้สามารถไปจดจำตัวเองได้อย่างปลอดภัย There are many, many wonderful beings that help and can help people on Earth recover who they are. มีบีอิงเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เขาสามารถจะช่วยให้คนบนโลกเนี่ยจดจำแล้วก็ตื่นรู้ได้ They are not tyrants. พวกเขาไม่ใช่ไทแรนส์ไม่ใช่ฝ่ายไม่ดี They are not kings. แล้วก็พวกเขาไม่ใช่คิง They are not dictators. แล้วพวกเขาไม่ใช่เป็นผู้บังคับบัญชา They aren't presidents of the United States or presidents of any country. แล้วพวกเขาก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีหรือว่าผู้นำของบริษัทของประเทศอะไรเลย They belong to a great organization of world systems that don't have the problems we have growing up on this planet. แต่เราเรียกว่าเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่ใหญ่กว่าโลกมากๆนะคะที่จะเป็นคนที่ช่วยพวกเราคนบนโลกให้ได้รับการตื่นรู้ For people on Earth to remember and recover what they were before they were born here requires some assistance from other kind beings who don't live here. สำหรับคนบนโลกนะคะที่จะตื่นรู้แล้วก็จดจำตัวเองได้เราต้องได้รับความช่วยเหลือจากบีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลกของเรา They're not going to force their will upon you. แต่ว่าพวกเขาก็จะไม่ได้บังคับนะคะว่าต้องมาทำให้เราตื่นรู้ They will encourage you to have the courage to step beyond what you were taught growing up into who you really are. เขาจะไม่บังคับพวกเราให้ตื่นรู้แต่เขาจะมาช่วยให้พวกเราเนี่ยนะคะมีความสนใจที่อยากจะตื่นรู้ This is very practical. อันนี้เป็นสิ่งที่ธรรมดามากนะคะเป็นสิ่งความเป็นจริง That means that the process of your awakening or being enlightened about this is a very effortless, childlike, wonderful thing. ในการเส้นทางในการตื่นรู้นะคะมันจริงแล้วมันง่ายๆนะก็คือทำตัวเหมือนเด็กๆที่มีความอยากรู้อยากเห็นเด็กๆที่อยากรู้อยากเห็นไม่ได้แบบเด็กๆที่เอาแต่ใจนะคะมันต่างกัน The truth behind all of this you were never told on this planet. ซึ่งความจริงต่างๆเหล่านี้ที่เราไม่สามารถจะหาได้ความจริงนี้จากบนโลกใบนี้เลย You are destined to be a co-creator with the source behind all life. จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยมีหน้าที่ในการที่ต้องทำงานร่วมกับซอร์สนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง Not a co-slave, ไม่ใช่เป็นคนทำงานคนใช้งานหรือเป็นทาส not a slave, ไม่ใช่ทาส a co-creator. แต่เป็นผู้ร่วมสร้าง If you really understand what this means, you're beginning to make real progress. ถ้าเกิดว่าพวกเราเข้าใจคำนี้จริงๆว่ามันหมายความว่ายังไงนั่นคือเราจะเริ่มมีการพัฒนาหรือก้าวหน้าต่อไปได้นะคะ One of the things that's required for beings to recover who they are is that they learn how to respect all life, not just on Earth, but all life in the grand multidimensional creation. สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราตื่นรู้ได้เริ่มต้นเลยนะคะเริ่มต้นจากการที่เราเคารพในทุกสรรพสิ่งทีนี้ในการเคารพทุกสรรพสิ่งไม่ใช่เคารพกันเฉพาะสิ่งทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้แต่ทุกสรรพสิ่งในทั่วทั้งจักรวาลทั้ง lower worlds. You think this would be easy to do? มันอาจจะฟังดูเหมือนง่าย Look at all the different races that are represented on this planet. ลองให้ดูว่าเรามีเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ของเรานะคะ Caucasian, Asian, African American, Japanese, Chinese, indigenous people, Indians, Eskimos, Aborigines, all these different people that are represented on this planet did not evolve here. อย่างที่สกอตพูดถึงทุกประเทศทุกเผ่าพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเอเชียเผ่าพันธุ์อะไรต่างๆเมื่อกี้นะญี่ปุ่นจีนอะไรต่างๆแบบเนี้ยทุกเผ่าพันธุ์ทุกสายพันธุ์หรือคนทุกประเทศไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ And if this is true, and it is, แต่ว่ายังไงนี่ก็คือความจริงนะคะมันก็คือความจริงอันนี้แหละ then none of you originally are native to this planet in the first place. พวกเราทุกคนเลยนะคะไม่ได้เกิดมาจากโลกใบนี้ไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ I think it's kind of funny because it makes you all extraterrestrials.
สกอตบอกว่าจริงแล้วพวกเราทุกคนก็คือต่างดาวนั่นแหละนะคะ At some point, everyone on this planet will know that life much more advanced exists out in our galaxy. พอถึงจุดหนึ่งนะคะพวกเราทุกคนบนโลกก็จะได้รู้ว่ามีbeing มีเผ่าพันธุ์ต่างๆที่เขาวิวัฒน์มากกว่าเรามากๆเลยอยู่ที่ดาวอื่นกันนะคะ This isn't something that might happen. It's not theory. It's not speculation. It's destiny. เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เป็นยังไงคือมันต้องเกิดขึ้นนะมันเป็นเส้นทางไงก็ต้องเกิดขึ้นนะคะเรื่องราวเหล่านี้ความจริงเหล่านี้ The core of this work that I do did not originate here either. สำหรับงานของสกอตเนี่ยนะคะการทำงานของสกอตเนี่ยเริ่มจุดกำเนิดจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เริ่มมาจากโลกใบนี้ It didn't even originate in the physical universe of the Milky Way galaxy. แล้วก็ไม่ได้เริ่มมาจากโลกทางกายภาพจากระบบสุริยะจักรวาลระบบ Milky Way ของเรานะคะทางชั้นเผือก It originates many higher dimensions beyond the physical universe itself. ซึ่งมันกำเนิดมาจากเหนือโลกทางมิติกายภาพหลายมิติขึ้นไปเลย There's one living conscious energy that runs through the highest dimension, through all the realities, through all the worlds, right down through the oceans to everyone on earth. ก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างเองนะคะซึ่งเป็นพลังงานนี้คือจะวิ่งส่งตรงมาทุกที่ทุกทางไปถึงทุกคนเลย H2O, water, is a great telepathic medium. ซึ่งH2O ก็คือน้ำเนี่ยนะคะเป็นสื่อที่ดีมากๆเลยในการที่เราจะสื่อสารเราเรียกว่าสื่อทางจิตกันนะคะ This earth has a lot of ocean on it. โลกของเรามีมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลดื่มน้ำแล้วได้สื่อกันได้ Let's drink Scott cheers It's interesting that people don't know how to use that ocean, even in their own bodies. มันน่าสนใจนะที่มันน่าสนใจขนาดเดียวกันมันก็น่าแปลกด้วยเหมือนกันที่คนบนโลกไม่รู้จักการใช้น้ำที่เป็นสื่อของมหาสมุทรหรือน้ำในร่างกายของเราที่จะใช้เป็นสื่อนะ Isn't it interesting that hydrogen and oxygen are both gases? When you put them together, they make water. มันน่าสนใจไหมว่าไฮโดรเจนกับออกซิเจนพอมารวมตัวกันกลายเป็นน้ำเลยนะ Have you ever asked yourself the question why planets and moons and suns and stars are round? เคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไมดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวทำไมถึงกลม They are made in the image of their creators. เพราะว่าสร้างขึ้นมาจากภาพของพระผู้สร้างนั่นเองนะคะแต่ลักษณะของพระผู้สร้าง Which is a type of energy that is not nuclear, not atomic. There's no molecules, no atoms in it. It's the energy behind all that, supporting it. ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์ไม่ใช่นิวตรอนอิเล็กตรอนไม่ใช่พลังงานอะไรเลยนะคะแต่เป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังการก่อกำเนิดของพลังงานทั้งหมดที่เรารู้กัน I realize that the books I've written for your benefit are only in English for now. ตอนนี้สกอตเข้าใจดีนะคะว่าหนังสือที่สกอตเขียนนะก็คือถูกเขียนขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว This is why I suggested that all of you place them under your pillow at night. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตถึงแนะนำให้เอาหนังสือวางไว้ใต้หมอนตอนกลางคืนเวลาเรานอนหลับกัน Because where we're going, the people we meet, and when you're out of your body as the true form you are, we can speak and understand every language. เพราะในเวลาที่เราหลับแล้วเราออกไปการมีประสบการณ์ข้างนอกนะคะบีอิงต่างๆที่เราได้ไปเจอเนี่ยซึ่งบีอิงต่างๆเขาสามารถพูดได้ทุกภาษาเลยนะคะเราสามารถสื่อสารกับเขาได้เป็นภาษา When your body's asleep, that was raised on this planet, and you have left it behind for the night, in this spherical form you are, you can understand many things you can't comprehend on Earth. เวลาที่พวกเราหลับกันนะคะเราทิ้งร่างกายเราไว้บนโลกนี้เราก็ไม่มีประสบการณ์แต่ตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราเรียกว่าแอตมาเนี่ยสามารถจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆซึ่งร่างกายของเราที่อยู่บนโลกเนี่ยไม่สามารถจะเข้าใจได้ The beings we meet with ต่างดาวต่างมิติที่เราจะได้เจอเนี่ยนะคะตอนกลางคืน
are very much more advanced, and I'm speaking human beings as well. พวกเขาวิวัฒน์กันมากๆนะคะนั่นก็หมายถึงว่าเขาก็คือเป็นบีอิงที่เป็นคนเหมือนกับพวกเราด้วยนะ They're very highly trained, and they know how to best benefit all of you because they can speak Thai. พวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีนะคะฝึกมาอย่างดีเพื่อจะช่วยพวกเราทุกคนและพวกเขาก็คือสามารถพูดภาษาไทยได้ So the hue is a direct way to link telepathically into the omnipresent living energy that's right outside the planet. ซึ่งฮิวเนี่ยนะคะเป็นคำหรือเป็นเสียงที่จะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกๆที่ที่อยู่ในจักรวาลที่อยู่ในระหว่างมิติระหว่างดวงดาวต่างๆได้เลย The only thing that limits anyone's ability to travel through all the dimensions to the highest realm is just fear. มีเพียงมันคือความกลัวอย่างเดียวนะที่ทำให้เราไม่สามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆได้หรือจะขึ้นกลับไปที่ upper world มีความกลัวอย่างเดียวที่สกัดกั้นพวกเราไว้อยู่ That's why the primary focus of this work and why I'm on this planet at this time is to assist people to stop practicing the very bad addictive habit of looking into fear of the present and future. นี่คืองานหลักของสกอตนี่นะคะที่จะทำให้พวกเราได้มีการตื่นรู้กันนะคะและเป็นงานที่ให้ทุกคนเนี่ยไม่ไปโฟกัสที่พลังงานลบกันต่อไปนะคะ The fact is you can live a life safe from all the interpolated stuff going on Earth and live a very serene life in enlightenment. เราสามารถจะมีชีวิตกันได้อย่างมีความสุขและสงบนะคะในท่ามกลางบรรยากาศในข่าวด้านลบๆอะไรที่กำลังเกิดขึ้นอยู่บนโลกนี้ What people are taught on Earth is to imagine in two ways that are opposed to each other. Fear, destruction, Armageddon, nice, wonderful things for themselves and their family and a happy life, both at the same time. คือคนบนโลกเราเนี่ยจะใช้จินตนาการไปสองทางพร้อมๆกันเลยนะคะก็คือว่าหนึ่งใช้ความกลัวขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็จะมีเรื่องของการจินตนาการสร้างสรรค์สวยๆงามๆเราจะคิดแบบนี้ทั้งบวกทั้งลบพร้อมๆกันตลอดเวลา This sends out energy into this hue out in space through the dimensions and tells it to create for you both things. นั่นก็คือหมายความว่าเวลาพวกเราจินตนาการหรือคิดส่งออกไปทั้งพลังงานทั้งเรื่องบวกและเรื่องลบเรากำลังส่งพลังงานนี้ออกไปยังพลังงานของฮิวนะคะแล้วก็จะมีการสร้างสรรค์กลับมาให้เรา The truth is what people call divine spirit is a co-creator with us. ความจริงก็คือที่เราเรียกว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานพระผู้สร้างจะร่วมสร้างในสิ่งที่เราคิดกับเรา We are being trained to be proper co-creators with it. พวกเราจริงๆแล้วควรได้รับการฝึกที่จะได้มีการร่วมสร้างอย่างสร้างสรรค์นะคะ This means we don't want to put fear into it. When we go into the hue, it helps you to have that stuff turned off. นั่นหมายความว่าเราจะต้องไม่ไปโฟกัสในเรื่องของพลังงานลบนะคะเมื่อเรามีการเชื่อมต่อกับฮิวพลังงานลบจะต้องถูกปิดนะคะ It awakens a deep, sleeping courage to explore the multiverse. นั่นก็คือในการออกจากนี้พวกเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องเหมือนกับว่าเข้าสู่ภาวะที่มันหลับสนิทหลับลึกนะคะเพื่อจะปิดพลังงานลบแล้วเราออกไปมีประสบการณ์กัน Each one of you have this already built in. ซึ่งพวกเราทุกคนมีฟังก์ชันนี้กันอยู่แล้วนะคะมีความสามารถตรงนี้กันอยู่แล้ว When people imagine fear and happiness at the same time, the two energies are opposed and they ground the energy into this earth. เมื่อเราจินตนาการถึงสิ่งที่ทั้งบวกและลบเนี่ยนะคะพลังงานสองพลังงานมันมาชนกันพอพลังงานมันชนกันมันก็จะดึงกลับมายังพลังงานของโลกเราก็จะอยู่ที่โลกเราไม่ได้ไปไหน Normally and naturally, we're meant to only imagine uplifting, beneficial things for ourselves and all life. จริงๆแล้วความเป็นจริงเนี่ยนะคะเราทุกคนควรจะจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นบวกสิ่งที่ดีเท่านั้นเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพเพื่อตัวเราเองและทุกสรรพสิ่ง One thing that is done during this process is that ancient, subconscious, negative programs are neutralized. ในงานตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะต้องมีการปิดนะคะหรือว่าทำให้พลังงานที่มันเป็นพวกพลังงานลบต่างๆให้มันเป็นกลางซะมันไม่มีการทำงาน
The awareness of what you have always been that has never been a physical body begins to surface. นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราเคยรู้กันมานะคะที่ไม่ใช่รู้ทางโลกและเป็นสิ่งที่พวกเรารู้จากตัวตนที่แท้จริงมันจะเริ่มกลับมา Always by your own direct experience. แต่จะกลับมาจากการที่เรามีประสบการณ์ตรงเท่านั้น Now we're going to recap this a bit before we go on a journey. It's simply this. You are an energy that is not nuclear or atomic in nature. It's not molecules. It's not DNA. เรามาเริ่มทำความเข้าใจกันนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยนะคะเป็นพลังงานของพระผู้สร้างไม่ใช่พลังงานอะตอมนิวเคลียร์ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่พลังงานอะไรเหล่านี้เลย You're comprised of an energy that comes from many, many higher dimensions away from this physical world. ซึ่งพวกเราเป็นพลังงานของพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่มาจากมิติหรือ dimension ที่สูงมากๆเลยนะคะ That energy that you are cannot be destroyed by any power or technology in any dimension. ซึ่ง energy หรือตัวตนที่แท้จริงของเราไม่สามารถจะถูกทำลายด้วยอาวุธใดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนิวเคลียร์อาวุธใดๆทั้งบนโลกทั้งหมดไม่สามารถจะทำลายได้ Bodies are very highly developed DNA forms that allow for the Atma, the real you, to run higher faculties through it. ร่างกายของเรานะคะจะมี DNA ที่ถูกสร้างถูกออกแบบออกมาเพื่อให้มันวิวัฒน์มีความสามารถต่างๆเพื่อให้แอดมาตัวตนที่แท้จริงของเรามารันบอดี้นี้ได้ You have all the higher godly powers and faculties, but most of them are either suppressed or dormant, not used. พวกเราทุกคนมีพลังงานของพระผู้สร้างคือมีพลังงานของพระเจ้ามีความสามารถต่างๆของพระผู้สร้างของพระเจ้าแต่ว่ามันถูกปิดเอาไว้และไม่ได้ถูกใช้งานกันเลย When you have a dream of flying in a physical body, it doesn't take place on this planet or in your brain. เวลาที่เราฝันว่าเราบินได้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราไม่ได้ฝันกันอยู่ในโลกทางกายภาพนี้ในมิติทางกายภาพ When you bring back such awareness in the morning, when you wake that body up, you got lucky. เวลาที่เราตื่นกันมาเนี่ยนะคะตอนเช้าเนี่ยนะคะแล้วก็ถือว่าพวกเราก็โชคดีนะได้กลับมาเหมือนเดิม So we want to change it from being lucky once in a while to being able to be more masterful to do this. นี่เหมือนคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราไปฝันอะไรเมื่อกี้อาจจะแปลผิดนิดนึงนะคะคือถ้าเราฝันเนี่ยฝันไม่ดีหรือฝันอะไรไปฝันว่าเราเสียชีวิตหรือตายไปเนี่ยนะคะแล้วเราตื่นขึ้นมายังมีชีวิตรอดนี่ถือว่าโชคดีแต่จริงๆแล้วเราก็คือยังอยู่ทางกายภาพนะคะเราไม่ได้เป็นอะไรเลย It doesn't really matter what religion or belief you grew up with or what you believe. What matters is that it's alive and vital and childlike and serene and experiential. แม้ว่าเราจะอยู่กันเราจะมีศาสนาจะมีความเชื่อมีคำสอนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแต่ว่าพวกเราตัวตนที่แท้จริงเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีชีวิตชีวาเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นสิ่งที่พวกเรารู้กันได้ทั้งหมดนะคะ When a being starts to recover and remember who they are, like you're doing now, it's really quite startling how much you've been made to forget. การที่พวกเราเนี่ยนะคะเริ่มเข้ามาสู่เรื่องของการตื่นรู้เริ่มจดจำได้เนี่ยพวกเราก็จะได้เริ่มเข้าใจว่าพวกเราลืมอะไรกันไปเยอะแยะมากมาย If all of you want to know the secret of how you came to be on this planet, then this must be done by your own direct awakening experience. ถ้าเกิดว่าพวกเราอยากรู้นะคะว่าพวกเรามาอยู่กันบนโลกนี้ได้ยังไงนะคะสิ่งต่างๆของนี้ที่จะทำให้พวกเราอยากรู้มันจะต้องเกิดจากตัวตนของเราเองที่อยากรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น When we go on these journeys, you're going to find a natural process takes place. When I start to send out the hue on different dimensional levels, you all are living on a number of different planes, running different bodies. เวลาที่เราจะเริ่มการออกเจอร์นี่กันเนี่ยนะคะนั่นก็คือหมายความว่าเราก็จะได้รู้ว่าเรามีหลายตัวตนอยู่ตามเพลนดิเมนชันต่างๆนั่นเอง The purpose for this is simple. จุดประสงค์มันก็คือ Become a co-creator that can be trusted with the source behind all life. การที่เรามีดำรงชีวิตมีร่างกายตามเพลนต่างๆมิติต่างๆ
เราต้องการร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างนั่นเอง On other planets and other dimensions where this is taught openly, where governments are very different, beings don't grow up with any problems being able to know what lies beyond the physical life. สำหรับดาวอื่นโลกอื่นนะคะซึ่งเขามีการเรียนการสอนเรื่องแบบนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากซึ่งรัฐบาลเขาก็จะแตกต่างจากรัฐบาลของโลกของเรานะคะเขาจะเข้าใจชีวิตเขาจะเข้าใจเรื่องของความสามารถอะไรต่างๆของเขาดี Some of the Galactic Alliance personnel อย่างจากเขาเรียกอะไรดีที่มาจาก Galactic นะคะ when they come to this solar system and they're here in their ships, they leave their bodies, a couple of them, while others run the ship, just like we do, and they come and join us for these journeys outside the atmosphere of planet Earth. ตอนนี้นะคะก็คือว่าจะมี being เข้ามาสู่ระบบสุริยะจักรวาลของเราเพื่อพาพวกเราออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะซึ่งในการที่เข้ามาเนี่ยเขาก็คือจะนั่งยานมานะคะแล้วก็เขาก็จะเขาเรียกอะไรทิ้งร่างของเขาไว้บนยานแล้วก็จะไปออกพาพวกเราออกเดินทางไปกับพวกเราด้วยแอดร่างของพวกเขาแต่ก็จะมีเหมือน being สักคู่หนึ่งที่เขาจะต้องคอยบังคับยานอยู่นะคะ They're able to travel across the stars in vehicles or ships far beyond the speed of any physical light. การที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวข้ามไปยังดวงดาวต่างๆนะคะ For them, it's like riding a bus. สำหรับต่างดาวต่างมิติพวกเขานะเหมือนกับการขับรถบัสขับรถอะไรประมาณนี้ So they leave their bodies to join us on these journeys because the fact is they can't take those physical bodies and craft where we're going. เพราะว่าพวกเวลาในการออกเจอร์นี่นะคะพวกเขาก็ต้องเขาเรียกอะไรไม่ได้เอาร่างกายหรือไม่ได้เอายานบินเนี่ยไปด้วยนะคะเพราะว่าที่เราจะไปเนี่ยเขาไม่สามารถเอาร่างกายหรือว่ายานบินไปได้ด้วย To give you a brief structure of how the multiverse works in quantum physics, it's known by a few scientists. I will say this. แล้วก็จะทำให้พวกเราได้เข้าใจและเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าจะพูดถึงหลักของอย่างเรื่องของพลังงานควอนตัมเนี่ยที่ตอนนี้คือนักฟิสิกส์หรือนักวิทยาศาสตร์ของโลกของเราเริ่มได้รู้จักกันบ้างนะคะ The physical universe made of molecules and atoms and DNA and planets and moons and suns and stars exists in one parallel dimension of the physical universe. โลกทางกายภาพเนี่ยนะคะก็คือจะถูกสร้างด้วยโมเลกุลด้วยสสารอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะอยู่ที่โลกทางกายภาพอยู่ที่ระดับหนึ่งที่มิติหนึ่ง There are 144 parallel dimensions in the physical universe alone. ซึ่งในโลกทางกายภาพของเรามีคู่ขนานอยู่ทั้งหมด144คู่ขนานเฉพาะโลกทางกายภาพนะคะ The next major division up is people call the Astral Plane, has 144 parallel dimensions in it too. ซึ่งอีกโลกหนึ่งที่ไม่ใช่โลกทางกายภาพแต่เราเรียกว่าเป็นโลกที่เป็น Astral Plane นะคะโลกนั้นก็คือจะมีคลื่นความถี่ต่างกันจะมี144คู่ขนานเหมือนกัน These places have planets and galaxies made of a finer molecular time rate matter. ซึ่งโลกนี้นะคะก็คือว่าโมเลกุลเรื่องของเวลาเรื่องของสสารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะหมุนด้วยความถี่ที่สูงกว่าโลกทางกายภาพ Physical spaceships that can go from one galaxy to another do not go up into the astral plane. ยานบินนะคะที่อยู่ในเรื่องของโลกทางกายภาพสามารถจะบินข้ามไประหว่างกาแล็กซี่ต่างๆได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปอย่างที่มิติอื่นได้นะคะ But they can travel to alternate Earths and other places in 144 levels. And they can do that with technology. ซึ่งยานบินอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะบินแล้วก็ข้ามไปบินมาระหว่างโลกทางกายภาพที่อยู่ใน144คู่ขนานได้ Even for them to go back to the source from whence they once originated, they must leave their physical bodies in the trance state we call sleep and go there directly. ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถจะใช้ยานเดินทางไปในโลกทางกายภาพ144คู่ขนานได้แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาต้องการที่จะกลับไปหาซอร์สกลับไปยังซอร์สนะคะพวกเขาก็ต้องทิ้งร่างกายไว้ทางโลกทางกายภาพเพราะว่าไม่
ขึ้นไปได้ด้วย So do all of you, would you raise your hands, those who have a kind of an understanding now that they are spherical? What we call soul is round. It doesn't look like this. ก็บอกว่าใครที่เข้าใจแล้วว่าตัวตนของเราเนี่ยก็คือกลมๆนะคะไม่ใช่เป็นร่างกายเนี่ยขอให้ยกมือขึ้นด้วยค่ะ That's incredibly good. You know why you know that? Because you always have. ก็บอกว่าดีมากเลยแต่ถามว่าทำไมถึงรู้ไหมคะเพราะพวกเราก็รู้เรื่องนี้กันมาดีอยู่แล้ว Even if it's the first time you're becoming aware of this in this lifetime, you used to know it really well. ถึงแม้เราจะคิดว่าเรารู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครั้งแรกในโลกใบนี้ในโลกทางกายภาพของเราแต่จริงๆแล้วพวกเรารู้กันมาอยู่แล้ว So this whole thing is more about learning how to put fear aside of your own free will, choose not to focus on it, and focus instead on things which will enlighten you and uplift you and be beneficial to all life. คืองานทั้งหมดของพวกเราที่พวกเรากำลังทำกันอยู่เนี่ยนะคะนั่นคือเราจะวางความกลัวลงเราจะวางความกลัวไว้ข้างๆนะคะแล้วเราก็อะไรไปสู่การตื่นรู้ของเรานะคะเพราะถ้าเกิดเราไม่มีความกลัวเราก็จะสามารถสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ทุกสรรพสิ่งได้ Sometimes with planets like Earth, it takes incredibly unexpected events to get people to work together around the world because otherwise they won't do it. ในบางครั้งโลกของเราก็จำเป็นจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเรื่องราวใหญ่ๆให้เกิดขึ้นนะคะเพื่อบังคับให้คนบนโลกทำงานร่วมกันคือกำลังพูดถึงควายควิดนะ Friends from out of town are endeavoring to correct this terrible problem on Earth in a way that will be least destructive and most beneficial. ซึ่งเพื่อนๆต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆบนโลกเนี่ยแต่ว่าคือต้องช่วยไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อทุกสิ่งนะคะแล้วก็ช่วยยกระดับพลังงานให้สูงขึ้น It is a big leap people on Earth will have to make one day, and they will make it. ทีนี้คนบนตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของคนบนโลกแล้วนะคะที่เราก็ต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ถ้าเราต้องการที่จะทำมัน First, subconscious fear must be eliminated to a large degree. เริ่มต้นเลยก็คือว่าจะต้องมีการลบหรือว่าวางความกลัวออกในเขาเรียกอะไรในเหมือนกับเยอะๆเลยต้องวางให้ได้ให้มากเลยนะคะ And this takes first raising the energy, the vibration in the atmosphere of Earth's atmosphere, planet Earth. อันนี้สิ่งแรกเลยที่ต้องทำก็คือต้องมีการยกระดับพลังงานของโลกเราให้สูงขึ้น This can't be done by people on Earth. It has to be done by more advanced races who are kind and considerate and who have decided to do this. ซึ่งการทำงานตรงนี้คนบนโลกไม่สามารถทำได้นะคะต้องให้ใช้ความสามารถของ being ต่างๆที่เขามีความสามารถแล้วก็มีเทคโนโลยีแล้วก็ออกแบบให้มาทำงานนี้โดยเฉพาะ What is the hue? ฮิวคืออะไร It is the way that a being running a body on any planet in many forms can connect with the omnipresent source in direct telepathic communication. ก็คือเป็นการที่พวกเราบีอิงทั้งหลายเนี่ยนะคะได้มีร่างกายแล้วก็ได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะเพื่อได้มีประสบการณ์นั่นเอง When we connect into the hue that's out in the atmosphere and it's beyond Earth, we're actually connecting directly to the source behind all life. ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพวกเรามีการเชื่อมต่อนะคะก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่นอกบรรยากาศโลกของเราและจริงๆแล้วก็คือเป็นการเชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้าง One thing you will all discover at some point is that you have never left the source. นะที่พวกเราควรจะรู้ไว้ก็คือว่าเราไม่เคยจากซอร์สไปไหนเลย Because the Atma, the spherical you that is not matter, can manifest running bodies and being in different dimensions at the same moment. เพราะว่าอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานในโลกทางโลกที่โลกเวิร์ถูกไหมคะซึ่งสามารถจะไปไหนมาไหนได้ทุกที่อยู่ได้ทุกที่พร้อมๆกัน I'll give you a very important example. All emotion that you experience in life
comes from the next major dimension up, the astral plane, where you have a life you're running there. ตัวอย่างง่ายๆไม่ใช่ตัวอย่างง่ายตัวอย่างที่สำคัญนะอยากให้รู้นะคะก็คือว่าที่ Astral Plane ของเราที่อยู่เหนือโลกทางกายภาพของเราอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เรามีกันอยู่บนโลกใบนี้อารมณ์นั้นเราได้มาจากที่โลกทาง Astral Plane นะคะโลกของ Astral Plane Which means you're capable of running not only a physical body, an astral body, a causal body, next one up, mental body, in etheric form, then there's a big void known to certain esoteric groups on Earth. นั่นก็คือหมายความว่าพวกเรามีความสามารถในการรันร่างกายนี้ไม่ใช่เฉพาะโลกทางกายภาพนะคะยังมีโลกที่อยู่ที่ Astral Plane, Causal Plane, Mental Plane แล้วก็ Etheric Plane แล้วก็เหนือขึ้นไปก็คือเป็นนิพพานที่เราเรียกว่าเป็นความว่างที่เหนือขึ้นไปนะ What we do is we have our focus to go beyond that void into the upper realities that are not known to religions on Earth yet. Not very ซึ่ง well. สิ่งที่พวกเราทำกันนะคะเราจะไปเหนือดินแดนความว่างหรือเหนือนิพพานที่คนบนโลกเข้าใจกันซึ่งคนบนโลกยังไม่ได้รู้หรือยังไม่ค่อยได้รู้แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปกันนะคะ You get outside of the negative atmosphere of this planet. I'll explain in a minute why it's that way. Then you are in an energy that has no negative nature in it. เมื่อเราออกไปนอกบรรยากาศของโลกเราเนี่ยนะคะเรากำลังเข้าสู่บรรยากาศที่ไม่มีพลังงานลบเลย Everything that's ever been done by human beings to human beings and to animals and plants on this planet ทุกสิ่งบนโลกที่เกิดขึ้นไม่ว่าคนกับคนทำมาด้วยกันหรือคนกับสัตว์หรือคนกับธรรมชาติหรือคนกับสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะที่เราทำกันไว้บนโลกใบนี้ 65 million years since the dinosaurs were made extinct ตั้งแต่65ล้านปีก่อนที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ is still in the atmosphere bouncing off the ionosphere like a radio wave does ที่เราทำกันไว้มันเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในชั้นไอออนสเฟียร์มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกอะไรส่งกลับมายังโลกเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ The more advanced beings, human many, out in space, would never allow their atmosphere to be full of negative thoughts and emotions. ซึ่งบีอิงต่างๆที่เขาวิวัฒน์อะไรแล้วเนี่ยนะคะเขาจะไม่ยอมให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเลยนะคือสิ่งภาวะที่มันเป็นลบอะไรต่างๆนะออกไปสู่บรรยากาศโลกข้างนอก Therefore, if you leave your body and go to one of these other planets, it'd be like paradise to you because there's nothing like Earth. เพราะนั่นหมายความว่าเวลาที่เราออกไปนอกบรรยากาศโลกของเราแล้วไปเจอดาวอื่นโลกอื่นนะเหมือนกับเรากลับไปสู่ดินแดนสวรรค์นะคะมันไม่เหมือนโลกของเราเลย And here's the thing, if they know how to do this, they can help us do this here. นี่คือสิ่งที่พวกเราน่าจะรู้เอาไว้นะคะว่าถ้าพวกเขาทำได้เราทุกคนบนโลกก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน But we can't be a bunch of arrogant, egotistical, strutting peacocks telling them what to do if they come here to offer their help, because they're far more advanced than we are. เพราะว่าบีอิงต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นของเรามากๆนะคะเวลาเราต้องการให้เขาเข้ามาช่วยเราเขาเรียกอะไรอย่าเป็นคนที่แบบหยิ่งยโสเราคิดว่าเราสูงสุดเราเหนือกว่านะคะเพราะว่าต่างดาวต่างมิติเหล่านี้เขาวิวัฒน์กว่าเรามากๆเขารู้กว่าเรามากๆเลย For me, someone asked, how long have I been practicing, I think they said, this awareness? แล้วก็ถามว่ามีคนถามว่าอย่างสกอตได้ฝึกมาสู่เส้นทางนี้นะคะได้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้ว I just simply tell you the truth. I did not come to this planet voluntarily back then. สกอตบอกความจริงให้ฟังนะคะว่าสกอตมายังโลกใบนี้ไม่ได้มาด้วยความเต็มใจที่จะมาเลยตั้งแต่แรก When this body was 3, I came out of it as an adult being from another world and said to myself, looking up at the stars, Earth, what am I doing on Earth? สกอตบอกว่าสกอตมาใช้ในร่างกายในตอนอายุประมาณ3 ขวบนะคะแล้วก็มองไปยังท้องฟ้าและดวงดาวถามว่าต้องมาทำอะไรอยู่ที่นี่ I came there back then as a representative of vast world systems to help governments here straighten this place out, and they turned it down. คือสกอตตอนนั้นเวลาที่สกอตมายังโลกใบนี้นะคะมาจากดาวดวงอื่นโลกอื่นนะมาเพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าด้วยโลกของเราเขาเรียก
few others have come here and made contact with certain presidents, and they were also turned down because of fear. ซึ่งมีบีอิงอื่นๆเหมือนกันนะคะที่เขามายังโลกใบนี้แล้วมาเสนอให้กับผู้นำประเทศ 2-3 ประเทศเนี่ยแต่ว่าข้อเสนอนั้นก็คือถูกปฏิเสธไปเช่นกัน Mostly because we'd just come out of World War II. คือนั่นก็คือตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะการที่พวกเขาปฏิเสธนั่นคือเกิดจากความกลัวทั้งนั้นเลย So people in power, starting to play with nuclear weapons, did not want to give them up. They were afraid that maybe some alien race would come here and dominate us. สำหรับผู้นำที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่เนี่ยนะคะพวกเขาก็ยังต้องการที่จะเหมือนกับมี power ตรงนี้อยู่นะคะเพราะว่าเขาเกรงว่าเหมือนจะมีต่างดาวต่างมิติบุกโลกอะไรประมาณนี้ Here's the thing you should all be asking yourselves now. Many times governments on this planet classified have shot at craft coming here, but they've never retaliated. Why? เราควรจะถามตัวเองนะคะว่าหลายๆครั้งเราจะได้ยินข่าวว่าเหมือนกับมีต่างดาวมียานของต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะถูกยิงตกนะคะแต่ว่าไม่เคยได้รับการเปิดเผยหรือออกข่าวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น They never shot back. They had a right to, but they never did. คำถามก็คือว่ายานบินต่างๆที่ถูกยิงตกเนี่ยนะคะทำไมพวกเขาถึงไม่เคยยิงกลับเลยแล้วพวกเขาสามารถทำได้แต่เขาไม่ทำ This is because they understand that leaders in this world are making decisions based on fear. เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าผู้นำโลกของเราเนี่ยนะคะในการตัดสินใจทำอะไรมันอยู่ที่ความกลัวอย่างเดียวตัดสินจากความกลัว No decision ever based on fear has anything but a negative outcome. การตัดสินอะไรจากความกลัวเนี่ยนะคะมันจะไม่เคยทำให้ผลที่ได้จะดีกับสิ่งใดๆเลยสิ่งใดๆเลย Fear is negative. fear ความกลัวก็คือเป็นพลังงานลบ And it will go out into this omnipresent co-creator with us and say, give me fear. And it simply cooperates. ซึ่งความกลัวที่เราส่งออกไปเนี่ยนะคะเราก็จะส่งไปยังพลังงานของพระผู้สร้างก็ไปเชื่อมต่อพลังงานของพระผู้สร้างเพราะเราบอกออกไปว่าขอความกลัวให้ฉันด้วยความกลัวพระผู้สร้างก็เลยส่งกลับมาให้เรานั่นเอง Which means that each one of you have the ability right now to begin to stop focusing on fear. It takes practice and discipline, but it's well worth the outcome. นั่นก็คือหมายความว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้ณตอนนี้ในเวลานี้เลยก็คือจะไม่ไปโฟกัสในเรื่องของความกลัวนะคะเพราะผลที่ได้มันจะสวยงามและยอดเยี่ยมมากๆเลย There's no amount of money or power on this planet that could ever buy your freedom from fear. ไม่มีเงินหรือรัฐบาลไหนนะคะที่จะเอาเงินมาซื้อการปลดปล่อยเป็นอิสระจากความกลัวได้เลย Whether you know it or not, right now, you have the ability to put it aside permanently. ไม่ว่าคุณจะรู้หรือเปล่านะคะณเวลานี้เริ่มจากตอนนี้เลยเราสามารถที่จะวางความกลัวได้เลยณตอนนี้เลย With your permission, all of you, we're fellow beings, we're all in this together. If you close your eyes, ขอทุกคนหลับตานะคะแล้วก็ขออนุญาตทุกคนให้แล้วแต่ทุกคนจะอนุญาตไหมนะคะว่าพระบิดาต่างๆเขาจะมาพาพวกเราออกเจอนี่ให้หลับตานะคะ same thing you do when you put the body to sleep at night. We're doing the same thing. เหมือนกับตอนที่เวลาที่เราหลับกลางคืนเราทำเหมือนกันเลยก็คือหลับตาแล้วเดี๋ยวเราก็หลับไปเลย Except you're going to be hearing my voice, and you will hear it through the satellite system to that hotel. And I'm speaking to all of you telepathically, directly. แต่สิ่งที่จะต่างจากตอนที่เราหลับกลางคืนก็คือว่าทุกคนยังได้ยินเสียงของสกอตผ่านทางระบบเครื่องเสียงของทางโรงแรมนะคะเราจะได้ยินทุกขั้นตอน This does not mean I'm controlling any of you and would never attempt to do that. ซึ่งสกอตไม่ได้เป็นการควบคุมอะไรพวกเราเลยและสกอตก็คือไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะคะไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นเลย It means I'm respectfully talking to the real you. นั่นก็คือหมายความว่าสกอตกำลังคุยกับพวกเราด้วยความเคารพนะคะคุยกับตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคน Everyone knows what daydreaming is. We all do it. ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าฝันกลางวันเป็นยังไงแล้วเราทุกคนก็ทำกันเป็นด้วยเราก็ทำกันอยู่เป็นด้วยเหมือนกัน
understand that daydreaming and the ability to imagine does not take place in your brain at all. ขอให้เข้าใจว่าในการที่เราฝันกลางวันเนี่ยนะคะเราใช้จินตนาการโดยจินตนาการนั้นไม่ได้มาจากสมองของเราเลย When you close your eyes, just like when you go to bed at night, the outside world, no light comes into your brain. It's turned off, that part of it. เวลาที่เราหลับตาเหมือนเวลาที่เรานอนหลับตอนกลางคืนนะคะนั่นคือหมายความว่าพอเราหลับตาแสงจากโลกภายนอกทางกายภาพของเราก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในร่างกายเข้ามาในตัวเราได้ So when your eyes are closed, you begin to imagine other things. เมื่อเราหลับตาให้เราจินตนาการถึงสิ่งอื่น When you want to go to the store and buy food, you first have to imagine going to the store. เวลาที่เราอยากจะไปซื้อของที่ร้านที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้องมีการคิดไว้ก่อนถูกไหมคะหรือจินตนาการไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อของ Bodies and brains do not run themselves. ทั้งสมองและร่างกายของเราไม่สามารถจะทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้เอง It's the same thing as if I got into a car, consider a car your body, and you are the Atma, spherical. And you're going to turn the key. If you don't imagine going to the store first, you'll never turn that key and drive the car to the store. เหมือนกันนะคะเหมือนเราจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของเหมือนเราก็คือเป็นกำลังจะขับรถเนี่ยถ้าเราไม่มีการไขกุญแจเพื่อจะขับรถเพื่อจะสตาร์ทรถเนี่ยนะคะเราก็เข้าไปนั่งในรถไม่ได้เราก็จะไปซื้อของไม่ได้โดยเฉพาะถ้าเราไม่คิดไว้ก่อนว่าเราจะไปซื้อของเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้น In like manner, you won't leave your body and awaken who you are if you don't remember how to imagine what it looks like beyond this world. มันก็เหมือนกันนะคะว่าเราก็จะจดจำตัวเราเองไม่ได้ถ้าเราใช้จินตนาการเราไม่เป็นว่ามันมีอะไรที่เหนือนอกบรรยากาศโลกของเราออกไป It's a bit of a miracle that we're even doing this where I can speak in English and telepathically, and Perry can translate into Thai. บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ก็มหัศจรรย์นะคะว่าสกอตพูดกับเราเป็นภาษาอังกฤษและแพรรี่แปลให้ทุกคนฟังเป็นภาษาไทย We are doing this. แต่ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้กันอยู่ When you imagine being on a ski trip, when you're in an office, you don't want to be at work, or you're in a classroom and you're bored, and you look out the parking lot window, you imagine being somewhere else. มาเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนกับเวลาที่เรานั่งอยู่ในที่ทำงานหรือที่โรงเรียนเราจินตนาการออกไปมองที่จอดรถหรือมองที่อะไรก็แล้วแต่เรามองออกไปแต่เราใจเราคิดไปถึงที่ท่องเที่ยวจะไปเที่ยวสกีหรือเที่ยวทะเลเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่เราจินตนาการไปนะคะ It's important to know consciously that when you imagine being somewhere else, you're not making this up in your brain. The brain can't do that. อันนี้นะคะที่ทุกคนควรจะต้องรู้เอาไว้ว่าเวลาที่เราจินตนาการว่าเราไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เราจินตนาการเอาไว้ไม่ได้เกิดจากสมองของเรา There's nothing in the gray matter that makes up the brain cells that can project a motion picture on a movie screen for you to see things. There's nothing in the brain that does that. ไม่มีอะไรในสมองของเราไม่ว่าจะเป็นเซลล์สมองหรืออะไรนะคะแล้วก็ไม่มีจอฉายภาพหรืออะไรเลยที่ทำให้เราเห็นภาพต่างๆได้จากสมองของเรา Therefore, it's the real you, the Atma soul, the spherical you, that does this. แต่ว่าก็คือเกิดจากการที่ตัวตนที่แท้จริงของเราหรือแอตมาเนี่ยนะคะเป็นก็เรียกอะไรเป็นสิ่งที่ทำเรื่องจินตนาการเหล่านี้ให้เกิดขึ้น I'm going to send out the hue on a number of higher tone levels to connect with different beings and teachers in the multidimensional creation, particularly with some waiting for us outside the atmosphere of this planet right now. ก็จะส่งฮิวออกไปนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมต่อกับมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะกับมาสเตอร์บีอิงที่รอพวกเราพาพวกเราออกเจอร์นี่กัน For my part, when I do this, I'm actually seeing and connecting with those beings. สำหรับสกอตเองเนี่ยเวลาที่สกอตจะส่งเสียงฮิวออกไปนะคะก็คือว่าสกอตเห็นแล้วก็ได้มีการเชื่อมต่อกับบีอิงต่างๆที่พวกเขารออยู่ So it's a humble thing that I do to help you connect with those beings as well. ด้วยความรักและก็ความ
สุภาพของสกอตนะคะเป็นการเชื่อมต่อพวกเรากับพวกเขาด้วยเช่นกัน I can tell you they don't have subconscious minds at all. being ต่างๆเขาไม่มี subconscious mind เลยนะคะ See, that's normal. ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากสำหรับพวกเขาปิดโทรศัพท์ได้นะคะ They're not interested in power and money or controlling governments on earth. ซึ่ง being ต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้สนใจอำนาจเงินอำนาจในเรื่องของการเมืองหรืออำนาจพลังใดอำนาจใดๆในโลกของเราเลย They are interested in preventing us from destroying ourselves. แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นคนที่ช่วยป้องกันโลกของเราคนชาวโลกของเราให้ทำลายโลกของพวกเรากันเอง You should all understand right now, the only reason this planet hasn't been blown up in nuclear war is because it was stopped many times, but not by people on this earth. อยากให้พวกเราเข้าใจว่าในโลกบนโลกของเรามีความพยายามที่จะมีการยิงระเบิดนิวเคลียร์หลายครั้งแต่ว่าได้มีการหยุดระเบิดนิวเคลียร์จากนอกโลกจากพวกเขา You will find this out and awaken this on your own. ซึ่งเราจะพบกับความจริงนี้ด้วยประสบการณ์ตรงของพวกเราเอง I'll begin those tones now, and then we're going to go on a journey. So first, I would ask you to imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life. It can be a person, place, or thing, but genuine. เดี๋ยวก็จะเริ่มมีการส่งคิวออกไปนะคะแล้วให้พวกเราจินตนาการถึงสิ่งที่พวกเรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรือสรรพสิ่งอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะเพื่อจินตนาการถึงแล้วจะพาเราออกเจอนี่กัน This just means that whatever you imagine makes you smile inside. นั่นหมายความว่าสิ่งที่เรานึกถึงจินตนาการถึงจะทำให้พวกเรายิ้มมาจากข้างในได้ This will open a door through the pineal gland, the center of the brain, เป็นการเชื่อมต่อกับภายในแกลนของเรานะคะที่อยู่ในใจศูนย์กลางสมองของเรา for one purpose, so that your journey now and when you go to bed tonight, you can bring back more and download it to your person on this earth to become enlightened. นั่นคือจุดประสงค์เดียวที่พวกเราทำกันนะคะคืนนี้เวลาที่พวกเราหลับไปเนี่ยประสบการณ์ต่างๆที่เราไปออกเจอนี่กันมาในวันนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าจะหลุดกลับมายังร่างกายของพวกเราซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวพวกเราเองและประโยชน์กับทุกคนทุกสรรพสิ่ง Imagine the sphere that you are. This is just daydreaming. Just imagine being up near the ceiling of the hotel room where your bodies are right now. ให้เราจินตนาการนะคะว่าเราเป็นตัวตนที่แท้จริงก็มีลักษณะกลมๆลอยอยู่เหนือเพดานของโรงแรม Just like daydreaming, you do it all the time. It's effortless. เหมือนกับเวลาที่พวกเราฝันกลางวันที่ทำได้แบบสบายๆไม่ต้องบังคับฝืนใจอะไร Imagine what it looks like for you to look down on your body sitting in one of those chairs with your eyes closed. ลองหันกลับมามองนะคะจากตัวตนที่แท้จริงของเราหรือจากแอดมามองตัวเองที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่กำลังนั่งหลับตาอยู่มันรู้สึกยังไงเป็นยังไง Now I'll begin these tones. ก็จะเริ่มส่งเสียงขึ้น You.
You're up near the ceiling, looking down on your bodies. Very simple. ให้เราจินตนาการนะคะว่าเราอยู่ที่บนเพดานแล้วมองกลับมายังร่างกายของเราเองที่อยู่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ Actually, you do this all the time, called daydreaming, without really being aware. ซึ่งว่าเราทำมันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะเรียกว่าเป็นการฝันกลางวัน If you're never taught on Earth to see what it's like to be in outer space, forget about a rocket ship. You don't need one. เพราะว่าพวกเราไม่เคยได้รับการสอนกันเลยที่อยู่บนที่เราอยู่บนเกิดขึ้นมาบนโลกนี้จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องขี่ยานต้องขับยานอยู่ในยานอะไรเลยถ้าพวกเราใช้ความจินตนาการเป็น Imagine being at 10,000 feet in the atmosphere, looking down on the hotel. จินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือโลกขึ้นไปประมาณ 10,000 ฟุตนะคะจินตนาการมองลงมาที่โรงแรม The first thing you'll see, just imagine a man and a woman about 36 standing to each side of you in a physical looking form. ตอนนี้อันดับแรกเลยนะคะให้เราจินตนาการว่ามีคู่สามีภรรยาที่ยืนอยู่ข้างๆเราลักษณะก็คือเป็นลักษณะของอายุประมาณ36ปียืนประกบเราอยู่นั้นข้างๆคนละข้าง And then you look up and realize that there are two spherical energies hovering above the forms they're showing you. แล้วเราเงยหน้าขึ้นมองนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นพลังงานกลมๆที่อยู่ในร่างกายของทั้งคู่ที่ยืนอยู่ข้างๆเรา And then you realize when you look up, you are showing them a body that looks to be about 36, perfectly, flawlessly healthy, trim, made of energy, looks like you. ซึ่งให้เราจินตนาการแล้วเรามองร่างกายพวกเขาทั้งสองนะคะอายุประมาณ36ปีร่างกายก็คือหุ่นดีสุขภาพแข็งแรงสว่าง You look up and realize you're looking up at a sphere of light, an Atma that you are, that is gazing back down on you. แล้วก็เราก็มองขึ้นไปยังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานกลมๆนะคะแล้วเราก็เห็นว่าพลังงานกลมๆนั้นก็มองกลับมายังร่างของเรา These are Galactic Alliance personnel. Some are master teachers. They're simply there to help make sure you don't take any fear with you on this journey. คนที่ยืนอยู่ข้างๆเรานะคะก็คือมาจาก Galactic บางคู่ก็จะเป็น Master Being นะคะซึ่งพวกเขาจะมาช่วยควบคุมความกลัวไม่ให้พวกเราติดไปด้วยที่เราออกเจอนี่กัน Suddenly you find yourself in outer space, far away from Earth, looking at the polar ice caps of the planet and the barren moon circling it. ทันใดนั้นเราก็ออกไปลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกนะคะมองลงมาเราก็จะเห็นขั้วแม่เหล็กโลกของเราแล้วก็เห็นดวงจันทร์ You can see that the moon has no atmosphere. It's covered with meteor craters. จะเห็นพระจันทร์ของเรานะคะก็คือที่เราเห็นกันทุกวันไม่มีการหมุนรอบตัวเองนะคะแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนนั้น It does not turn on its axis. It always shows us the same face as it revolves around the planet. ซึ่งดวงจันทร์ของเราไม่เคยหมุนรอบตัวเองนะคะแล้วก็หันมาด้านเดียวเข้าโลกเสมอ That's why people on Earth always see the same face of the moon. นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนบนโลกถึงเห็นพระจันทร์ด้านเดียวเสมอ Because it doesn't turn at all. เพราะว่ามันไม่เคยหมุนรอบตัวเอง You can see the sun. It's yellow, way off in the distance. เราเห็นพระจันทร์ที่เป็นดอกสีเหลืองๆนะคะที่อยู่ไกล You can see the beautiful oceans and land masses and the polar ice caps of planet Earth. ๆเราก็เห็นในโลกของเรานะคะเห็นมหาสมุทรเห็นขั้วน้ำแข็งของโลกของเราจากระยะทางที่ไกล You can be in the hotel near the ceiling looking at your body the instant later. ๆขณะเดียวกันเราก็เห็นเรานั่งกันอยู่ในโรงแรมนี้ And then you're back in space. แล้วก็กลับไปที่ชั้นบรรยากาศอีกครั้ง
You don't feel heat or cold. เราไม่รู้สึกหนาวอะไรเลย You don't get any radiation from the sun. It doesn't affect you at all. แล้วก็แสงของพระอาทิตย์ไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายเรา Because you aren't made of molecules and atoms and exploding suns. เพราะเราไม่ได้ทำมาจากสสารหรืออะไรเลยที่จะได้รับความเสียหายจากแสงของพระอาทิตย์ When you look around you, you can see several billion stars that make up the Milky Way galaxy. มองไปรอบๆตัวเราจะเห็นดวงดาวต่างๆเป็นพันล้านดวงนะคะที่ประกอบกันเป็น Milky Way Galaxy ของเรา Some are great big what are called blue-white giants. บางดาวนะคะก็จะเป็นเหมือนดาวดวงใหญ่ๆนะคะสีน้ำเงิน Stars, that is. นั่นก็คือเป็นดวงดาว Some are yellow, but many times bigger than our sun. บางที่ก็จะเห็นเป็นสีเหลืองๆนะคะซึ่งใหญ่กว่าพระอาทิตย์ของเรา Some are called what they're called giant red planets or giant red dwarfs, and there's smaller red ones. So you have these three basic colors emanating from suns in the galaxy. อันนี้คือพระจันทร์ที่เราที่เราเห็นทั้ง3ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นสีแดงที่เราเห็นนะคะอาจจะเป็นดวงเล็กหรือดวงใหญ่ซึ่งลักษณะทั้ง3ดวงนี้ก็คือเป็นพระอาทิตย์ที่อยู่ตามในระบบของพวกเรา There is no negative nature or positive nature in space between the Earth and the Moon and the Sun and the stars and other galaxies. ในชั้นบรรยากาศระหว่างโลกกับพระจันทร์หรือโลกกับพระอาทิตย์หรือระหว่างโลกกับดาวอื่นๆจะไม่มีพลังงานที่เป็นบวกหรือลบ You can't project negative thoughts and fears into the energy that surrounds Earth. ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเอาพลังงานลบนั้นนะคะส่งออกไปได้ Worlds and suns and moons and stars and galaxies turn on their axis to create a gravitational field that floats in this other energy that supports it. โลกดวงจันทร์ดวงดาวอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ระบบอื่นๆเนี่ยต่างก็คือหมุนรอบตัวเองกาแล็กซี่ก็หมุนรอบตัวเองนะคะโดยใช้พลังงานของพระผู้สร้างในการหมุน You're going to notice that everybody in the hotel room is in a huge circle around a very dear friend of mine who's the central focus of our journey. ซึ่งเราจะเห็นว่าพวกเราหลายๆคนเนี่ยนะคะเขาเรียกอะไรคะลอยกันเป็นวงกลมๆเนี่ยนะคะเพื่อเตรียมตัวจะออกเจอร์นี่กัน It means that we're all out of our bodies, hovering out in space outside the negative atmosphere of planet Earth in an area that's supported by the hue. นั่นคือหมายความว่าตอนนี้พวกเราลอยออกมาเหนือชั้นบรรยากาศโลกของเราซึ่งไม่มีพลังงานลบอะไรใดๆเลยนะคะพวกเราลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศซึ่งเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่ง All that is supported by the first sound, the omnipresent energy that runs through the entire multidimensional creation. ซึ่งพลังงานต่างๆที่ซัพพอร์ตก็คือเป็นพลังงานหลักที่อยู่เบื้องหลังพลังงานทั้งหมดก็คือเป็นเสียงแรกก็คือเสียงฮิวนั่นเอง And you are a sphere of light that has a structure floating in this same energy. You're made of the same energy, actually. คือจริงๆแล้วพวกเราก็คือแอดมาตัวที่แท้จริงของเราก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้างที่พวกเราลอยอยู่ในขณะนี้เช่นกัน This energy that goes all the way to the source is telepathic medium. ซึ่งพลังงานนี้นะคะก็คือสามารถจะส่งตรงเชื่อมต่อกับซอร์สได้โดยตรง We are telepathic beings. เป็นการสื่อสารกันทางจิต People on Earth do not know this and they're afraid of it, but they are telepathic in nature. ซึ่งจริงๆแล้วคนบนโลกเนี่ยไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็มีความกลัวแต่จริงๆแล้วโดยธรรมชาติโดยตัวตนที่แท้จริงของพวกเราการสื่อสารทางจิตนี่คือเป็นธรรมชาติเป็นตัวตนอย่างแท้จริง The true communication between beings and the source behind all life has no negative nature. การสื่อสารที่เป็นการสื่อสารกันระหว่างเราและก็ทุกสรรพสิ่งนะคะก็คือเป็นการสื่อสารทางจิต Telepathy is not psychic. การสื่อสารทางจิตไม่ได้เป็นการสื่อสารหรือการคาดเดาเหมือนหมอดู It is the form of communication all beings share, certainly far beyond Earth and throughout the multi-dimensions of creation.
แต่เป็นการสื่อสารที่ใช้กันในการสื่อสารไปในทุกมิติเลยนะ In the center is a being named Ambassador Turelian. He is a member of the Say Rays race. พวกเราลอยกันอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะล้อมรอบกับตรงกลางก็คือเราจะเห็นเป็น Ambassador Turelian ซึ่งมาจากเผ่าเซเร The Say Rays human race. เป็นเผ่าพันธุ์เซเรที่มีลักษณะเหมือนคน His body he's showing you is made of pure energy. It looks very physical with a long gown. He's got slightly curved, long blonde hair, big blue eyes, slightly pointed ears. Looks to be about 36, standing 18 feet tall. เทอร์เรียนที่ปรากฏให้พวกเราเห็นนี่นะคะปรากฏร่างลักษณะเหมือนเป็นร่างทางกายภาพแต่เป็นร่างกายทางพลังงานนะคะก็ความสูงประมาณ18ฟุตผมเป็นหยักศกนะคะสีทองหูออกจะแหลมนิดนึง He's holding his two thumbs up, and there's a sphere of light, golden white light around each fist. ซึ่งเทอร์เรียนนี่คือตาสีน้ำเงินนะคะเขาส่งพลังงานสีออกเหลืองทองออกมาจากที่ปลายนิ้วโป้งทั้งสองข้างของเขา And you can see that these lights from his fists are forming a transparent golden sphere of light surrounding all of us, a big sphere around all of us. ซึ่งเราจะเห็นว่าพลังงานที่ส่งออกมาจากที่นิ้วโป้งทั้งสองของทอร์เรียนนะคะเป็นพลังงานสีขาวทองซึ่งครอบคลุมพวกเราไว้ทั้งหมดทุกคน Turelian is not a person from Earth. He was never born here. ทอร์เรียนไม่ได้อยู่ในโลกของเราไม่ได้เกิดจากโลกเลยไม่ได้เกิดจากโลกของเรา Say rays that have many more strands of DNA for the physical forms, they did something by immortalizing them over 1 billion years ago. เซเรสนะคะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีหลายสแตรนด์มีDNA มีหลายสายนะคะแล้วก็ตอนนี้คือไม่ได้มีร่างกายแล้วแต่ว่าเขาสามารถจะเก็บร่างกายของเขาไว้ซึ่งมีอายุมากกว่าเป็นพันล้านปีแล้ว Doesn't mean they made physical bodies live forever. It means that they dematerialized those DNA forms and stored them in a certain teardrop-shaped higher faculty in the spherical being they are. ซึ่งวิธีการที่เซเรทำเขาไม่ได้มีร่างกายทางกายภาพแล้วนะคะแต่ว่าที่ทำก็คือว่าเขาจะเก็บ DNA ของเขาแล้วก็เก็บเอาไว้ที่หยดน้ำหยดหนึ่งในตัวตนในอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วเวลาที่พวกเขาจะไปทำงานหรือปรากฏให้ใครเห็นก็จะใช้การ manifest จากหยดน้ำที่มี DNA นั้นเก็บเอาไว้ So he's showing you what their physical forms once looked like. ก็เซเรนะคะก็คือปรากฏตัวให้เห็นร่างกายที่เป็นลักษณะทางกายภาพซึ่งเขาต้องการให้เราเห็นว่าเวลาตอนที่พวกเขามีร่างกายทางกายภาพมีชีวิตในทางกายภาพพวกเขามีลักษณะยังไง If you look above this 18-foot tall body, you'll see a beautiful atmosphere hovering there, running this form. ให้เรามองเลยเหนือร่างกายของเซเรของเทอร์เรียนขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นพลังงานกลมๆซึ่งสีสดเป็นแสงสว่างสดใสนะคะ Say rays are the most advanced human race, not even originally from our galaxy. เซเรเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒน์มากที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ได้มาจากกาแล็กซี่ของเราด้วย When you look at your own hands in front of you, you'll see that they're made of energy, but they look like your hands. Except when you look across the circle of all of us surrounding Turelian, you all appear to be about 36 years of age, flawless, trim, perfectly healthy. ให้เรามองที่มือของพวกเราเองนะคะมือของเราก็เป็นพลังงานด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เราก็มีร่างกายที่ลักษณะเหมือนกับเป็นร่างกายทางพลังงานอายุ36ปีร่างกายหุ่นดีนะคะสุขภาพแข็งแรง This is often how we choose to communicate with each other through a pure physical type form made of energy. It's part of telepathy. มันเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารทางจิตนะคะเวลาเราออกเดินทางไปนอกชั้นบรรยากาศของโลกเราจะปรากฏร่างกายของเราเรียกว่าเป็นร่างกายทางพลังงานให้ปรากฏเห็นเพื่อเป็นการสื่อสารกันว่าเวลาที่เราอยู่บนโลกเรามีลักษณะร่างกายแบบนี้ There are other beings here that we call master teachers, not from Earth. มี being อื่นอยู่อีกด้วยนะคะเราเรียกว่าเป็น master being ที่ไม่ได้มาจากโลกของเรา
One master teacher has a maroon robe on and sandals, about 6 feet tall. มาสเตอร์คนหนึ่งก็คือมีชุดออกเป็นสีคล้ายๆแดงเลือดหมูนะคะแล้วก็เหมือนใส่รองเท้าแซนดอลรองเท้าแตะนะคะสูงประมาณ6 ฟุต He refers to himself as Ramu. ก็คือเป็นชื่อของมาสเตอร์แนะนำให้เรารู้จักว่าชื่อมาสเตอร์รามู He has swarthy skin, short black curly hair, and a short kind of a curly black beard. ผมหยิกสีดำนะคะแล้วก็มีหนวดเคราสีดำ He holds a crystal staff about 6 foot tall made of quartz, a device, in his right hand. มีอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ device นะคะเพื่อใช้สอนนะคะเป็นทำมาจากคริสตัลสูงยาวประมาณ6 ฟุต It has the symbol of ancient Egypt for eternal life called the Ankh, which is a cross with a vertical oval hole with a hole in it on top of it. ด้านสิ่งที่มาสเตอร์รามูถือเอาไว้เนี่ยนะคะด้านบนลักษณะเหมือนเป็นของสมัยชาวอียิปต์มันเป็นกลมๆแล้วก็มีรูตรงกลางนะคะ There's another being standing to the right of Turelian inside the circle of us surrounding them. His name is Opelum. มาสเตอร์อีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านขวาของทอร์เรียนนะคะชื่อว่ามาสเตอร์โอเปลัม Opelum is about 6 feet tall with pale blue skin, emerald green eyes, and jet black smooth hair to his shoulders. มาสเตอร์โอเปลัมนะคะก็มีผิวออกสีน้ำเงินอ่อนๆนะคะแล้วก็ตาออกสีเขียวๆแล้วก็มีหูหลำๆผมสีดำยาวประมาณไหล่ประมาณบ่า He comes from a much larger planet than Earth that's mostly water covered. ซึ่งมาจากโลกที่ใหญ่กว่าโลกของเรานะคะซึ่งเป็นโลกที่ส่วนใหญ่มีแต่น้ำปกคลุม He has little webs between his fingers, looks perfectly human. He's holding up his hands. You see little webs, and he lifts his neck, and he has 3 little gill slits under his neck, the back of his chin. You wouldn't know we're there unless he lifted his neck for you to see them. ที่ระหว่างนิ้วมือของเขาเป็นเหมือนเว็บระลึกจินตนาการเหมือนกับเวลาที่เราเหมือนปลามีครีบในช่วงจำไม่ได้ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรนะคะแล้วก็ที่ใต้คางของเขาก็เหมือนจะเป็นครีบออกมา3 ครีบเล็กๆนะคะเพราะว่าเขามีชีวิตกันอยู่ที่ใต้น้ำ The Oceanic people are the most advanced race in crystalline-based science in our galaxy. โอเชียนันนะคะเราถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒน์มากที่สุดในความสามารถในด้านของคริสตัลที่อยู่ในกาแล็กซีของเรา They are telepathic, they have photographic memories, they do not have subconscious minds. พวกเขาสื่อสารกันทางจิตนะคะแล้วก็สามารถจะสื่อสารกันด้วยภาพแล้วพวกเขาก็ไม่มี subconscious mind. And if you look up, you see a beautiful Atma hovering above this body form he's showing you. แล้วถ้าเรามองขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นเป็นแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของมาสเตอร์โอเปลัมเช่นกันซึ่งสว่าง They got their original DNA for the higher bodies they're running from the Say race, who were great scientists several billion years ago. ซึ่งทางมาสเตอร์โอเปลัมเนี่ยนะคะได้ DNA นะคะก็จากแอดวานซ์เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากๆก็คือมาจากเผ่าพันธุ์ของเซเรสนั่นเองที่มีอายุเป็นพันล้านปีมาแล้ว The Oceanians have never been on Earth. They don't colonize Earth. They've never incarnated on Earth. ซึ่งโอเชียนันเนี่ยนะคะก็คือ Can you say again? Sorry. He is considered to be a master teacher. โอเชียนันเนี่ยนะคะเราถือว่าของมาสเตอร์โอเปลัมเนี่ยเราถือว่าเป็นมาสเตอร์บีอิงนะคะ When you're out here in space, we talk to each other being to being. เวลาที่เราอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยนะคะว่าเราคุยกันระหว่าง being กับ being The pure channel of the hue we work through has no negative nature and will not allow negative nature to move through it. เวลาที่เราสื่อสารกันเราจะมีพลังงานของคิวเป็นตัวเชื่อมต่อซึ่งจะไม่มีพลังงานลบอยู่เลยนะคะในการเชื่อมต่อในการคุยกันสื่อสารกัน Remember, we are made of the same energy. That's our true nature. แล้วก็อย่าลืมนะว่าพวกเราก็คือพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง
The Say rays have 12 stranded DNA. เซเรมี12 สาย DNA 12 สาย The Oceanians have 4. โอเชียนันมี 4 สาย Yet humans on Earth could mate with them, and that they would want to, but they could. The genetic history in ancient history goes that far back, connected together. ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถจะมีคู่เป็นโอเชียนันก็ได้นะคะซึ่งมันก็คือแต่เราของมนุษย์โลกเรามี DNA 2 สาย ซึ่งโอเชียนันถ้าเกิดเขาต้องการก็สามารถจะมาครองคู่กับคุณบนโลกได้มันเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์กาแล็กติกนะคะ Since there's many new people going on this journey today, we're going to go into another location in the physical universe. เพราะว่าวันนี้มีคนใหม่ๆมาออกเจอร์นี่ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะไปโลกทางกายภาพโลกอื่นกัน The first place to visit is in the ice rings that make up the rings of the planet Saturn in our solar system. โลกแรกที่เราจะไปกันนะคะก็คือเป็นโลกที่มีน้ำแข็งลอยอยู่รอบๆนะคะที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเดียวที่อยู่ในกาแล็กซี่เดียวกับเรา You watch Turelian standing in the center of us. He'll wave his right hand out into space, and you're going to see the planet Saturn come towards us as if we're zooming toward it at much beyond the speed of light. ทอร์เรียนที่อยู่ตรงกลางที่เป็นจุดศูนย์กลางให้เราโฟกัสเนี่ยนะคะเขาโบกมือขวาโบกมือขึ้นเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าดาวเสาร์เนี่ยเหมือนกับซูมเข้ามาใกล้ๆให้เราเห็นชัดว่าเป็นดาวเสาร์อยู่ตรงหน้าดาวดวงใหญ่ You can see that the chunks of ice about 1.5 miles thick make up the rings that circle the planet Saturn, a big gas giant. เราจะเห็นว่าเหมือนกับเป็นน้ำแข็งนะคะที่เป็นวงแหวนรอบๆดาวเสาร์ที่เรารู้จักดีเป็นน้ำแข็งเกาะเป็นลอยเป็นวงแหวนรอบๆดาวเสาร์ที่เป็นดาวที่เป็นกลุ่มแก๊ส We are moving with Turelian in a big circle of beings around him, surrounded by a golden sphere right down through the ice rings. เรากำลังลอยออกไปนะคะไปพร้อมๆกับทอร์เรียนไปกันทั้งกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะเรากำลังลอยลงมาอยู่ในระหว่างน้ำแข็ง You can see there's a very long gray-blue hull-shaped craft that's cylindrical, a mile long. เราจะเห็นยานลำใหญ่ๆยาวประมาณเป็นไมล์เลยนะคะสีออกน้ำเงินเทาๆเลยนะคะเห็นยานอยู่ตรงนั้น It has a curved bridge control room window in the front and one a mile away on the other side. ที่ด้านหน้าและด้านหลังของยานนะคะก็คือเป็นที่ควบคุมของยานเราจะเห็นมันก็เป็นหน้าต่างอยู่ตรงนั้น The central circumference of the craft just above it has these vertical oval observation windows. They're convex, so they curve outward all along the hull around the ship. ช่วงตรงกลางของยานนะคะมันเหมือนกับว่านูนๆขึ้นไปและตรงในช่วงตรงกลางตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างไว้ observe ไว้คอยสังเกตการณ์อยู่นะคะ It's cylindrical with a little bit of flattened top and bottom. It's beautiful. เป็นรูปยานเหมือนเขาเรียกอะไรคะเป็นยาวๆนะคะซิลินเดอร์นะกลมๆยาวๆนะคะอยู่ตรงนั้น We're observing 6 craft, disc-shaped, about 30 feet across, with 3 semi-spheric pods underneath, glowing with blue light, approaching the central hull. ตอนนี้เรากำลังมองดูยาน6 ลำยานบิน6 ลำนะคะก็เป็นลักษณะกลมๆกำลังเข้ามาอย่างยานตัวแม่ As one begins to enter the hull, you realize that it becomes transparent. They've raised the molecular time rate so they can pass through the metal hull. เราจะเห็นยานลำหนึ่งนะคะกำลังบินทะลุเข้ามาอย่างยานลำแรกคือตอนแรกเราเห็นเป็นใสๆก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเข้าไปยังตัวยานของแม่โดยเขามีการเปลี่ยนโมเลกุลเปลี่ยนความถี่โมเลกุลเพื่อให้ยานสามารถบินเข้ายานแม่ได้ They raise the molecular time rate of the molecules through the gravitic field that surrounds the craft so they can pass through the molecules of the hull and land in a hangar bay. They don't have open launch bay doors on these ships. ซึ่งวิธีการที่พวกเขามีการเบรสนะคะยกระดับพลังงานของยานนะคะเพื่อบินเข้าไปยานแม่
แล้วเพราะว่าในยานแม่เนี่ยมันไม่มีประตูหรือทางเข้าให้ยานอื่นเข้าได้นี่คือวิธีการที่เขาใช้ในการที่จะแลนเข้าไปในตัวของยานแม่ Trillian is moving with us toward the front third of the ship, the right side, and we're going to go down through the hull. You're simply going to pass right through it because you are an Atma being, spherical. You're not a material ship. You're going to find yourself looking down at your bare feet, wiggling in a plush blue carpet. เธอเรียกกำลังนำพวกเราเนี่ยนะคะเข้าไปในตัวบริเวณกว้างๆของห้องกว้างๆห้องใหญ่ๆเนี่ยนะคะซึ่งว่าอย่าลืมว่าพวกเราเองก็เป็นพลังงานของพระผู้สร้างเราก็สามารถจะทะลุยานนี้เข้าไปได้เลยแล้วเราเข้าไปอยู่ในห้องที่เราเรียกว่าเป็นฮอลล์เนี่ยนะคะบนพื้นเราเข้าไปยืนโดยไม่ใส่รองเท้าก็คือเท้าเปล่ายืนอยู่บนพรมสีน้ำเงิน When you look around, you realize you're in a 60-foot high, hundreds of feet long. It is a observation lounge aboard this ship. ตอนนี้เราเข้าไปในที่ที่เราเรียกว่าเป็นที่ observe ของยานลำนี้นะคะซึ่งยานลำนี้สูงประมาณ16ฟุตยาวเป็นร้อยฟุตเลย There are oval, blue glass top tables and egg-shaped chairs with blue cushions and people sitting in them around the room. จะมีโต๊ะเนี่ยนะคะก็คือเป็นลักษณะเป็นโอเวลนะเป็นคล้ายๆเป็นวงรีนะคะเป็นคริสตัลสีน้ำเงินแล้วก็มีเก้าอี้วางอยู่ There are 300 of the ship's personnel, and they are human, humanoid, and others that are not human, that are very kind, that are here to greet you. ในยานลำนี้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่300 คนเพื่อปฏิบัติการนะคะมีลักษณะที่เป็นเหมือนคนและมีลักษณะเหมือนคนลักษณะที่ไม่เหมือนกับคนเลยนะคะพวกเขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอเพื่อจะทักทายพวกเราอยู่ There are men and women, some with short hair, some no hair, some with pink eyes, red eyes, green eyes, blue eyes. being นะคะก็คือว่าบางผู้หญิงผู้ชายบางคนก็ผมสั้นบางคนก็ไม่มีผมตาสีแดงบ้างสีชมพูบ้างนะคะสีต่างๆสีฟ้าสีเขียวบ้าง Some shorter, some taller. Some of them are 7 to 8 to 9 feet tall. บางเผ่าพันธุ์ก็สูงเผ่าพันธุ์ก็เตี้ยนะคะแล้วก็นั่นแหละสูงต่ำไม่เท่ากันนะ They come from an organization of more than 450 million spacefaring races headquartered near the galactic core of our galaxy. ซึ่งพวกเขาเป็นตัวแทนมาจากทั้งหมด450 ล้านดวงดาวนะคะซึ่งมีเฮดควอเตอร์อยู่ที่ในกาแล็กซีของเรา A couple, a man or woman from different races, will approach each one of you and smile, and you'll hear them say, "Welcome," and they'll tell you, each one of you, a little bit about themselves. Just go with the flow and use your imagination. จะมีในยานก็จะมีคู่สามีภรรยาแต่ละคู่เข้ามาแนะนำตัวของพวกเขากับเราแต่ละคนนะคะท่านเขาบอกว่ายินดีต้อนรับขึ้นสู่ยานของเราหลังจากนั้นเราปล่อยจินตนาการตามไปเลยนะคะว่าเราเจอใครเขาทักทายเขาคุยอะไรกับเรา There's a couple getting up from a glass oval table in front of you. They're a man and a woman. They appear to be about 36, but ancient looking. Hard to describe how a being can appear ancient and appear to be 36. They are several thousand years old in terms of physical life on Earth. มีคู่สามีภรรยานะคะลุกขึ้นจากโต๊ะคริสตัลที่เป็นรูปวงรีลุกขึ้นมาเพื่อทักทายเรานะคะพวกเขามีอายุกันยืนยาวนานมากๆแต่ลักษณะเนี่ยเหมือนอายุ36 ปีซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่าพวกเขามีอายุเหมือนกับเป็นบรรพบุรุษกันเลยทีเดียวแต่ลักษณะดูเหมือนเพียงแค่อายุ36 ปี And this is called the Galactic Alliance Emerald Star Cruiser. ซึ่งยานลำนี้นะคะเราเรียกว่า Emerald Star Cruiser. The Galactic Alliance near the galactic core of the Milky Way has not yet been disclosed in the UFO and disclosure communities on Earth. ซึ่ง Galactic อย่างแท้จริงเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ที่ศูนย์กลาง Galactic ทาง Galaxy ของเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับ UFO บนโลกคือเราจะมีเหมือนกลุ่มคนที่รู้จักเกี่ยวกับ UFO นะคะพวก
Galactic ที่แท้จริงยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับกลุ่มที่เราเรียกว่า UFO บนโลกของเราเลย In English and in Thai, it means the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. อันนี้ขอพูดทับศัพท์เลยนะคะ Galactic can you say again Inter อะไรไม่รู้นะคะที่จำชื่อไม่ได้ชื่อมันยาว The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds sorry Of course, they speak what's called Galactic Standard, so it's not Thai or English either. แน่นอนว่าพวกเขาก็มีภาษา Galactic เหมือนเป็นภาษากลางพวกเขาเองที่ไม่ใช่เป็นภาษาไทยเหมือนกับพวกเรานะคะ It's important that you understand that normal humans and other life in the galaxy grow up being able to speak hundreds of other languages. ซึ่งพวกเราทุกคนก็ควรจะเข้าใจนะคะว่าใน Galactic เองเขาก็มีภาษาเนี่ยเป็นหลายร้อยหลายล้านภาษาแต่เขาก็สามารถจะสื่อได้ด้วยภาษาเดียวเหมือนเป็นภาษากลางนะคะ Ships could neutralize all military or any weapons on this Earth in under 5 seconds if they wanted to. ซึ่งด้วยเทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะคะสามารถจะหยุดยานบินของชาวดาวโลกได้ภายในเพียงแค่5 วินาทีนะคะ This is much more advanced than nuclear weapons, and in fact, nuclear weapons are outlawed. เพราะว่าด้วยเรื่องของวิทยาการที่เขาก้าวหน้ามากๆเขาสามารถจะหยุดระเบิดนิวเคลียร์อะไรต่างๆได้ในทันที They long ago learned to do away with such things because there is no constructive use whatsoever for such weapons. พวกเขาคือพวกเขาเองเนี่ยรู้จักพวกอาวุธต่างๆเหล่านี้มันนานแสนนานแล้วนะคะฉะนั้นพวกเขาจะรู้วิธีการหยุดการทำงานของอาวุธเหล่านี้ได้ดี Understand this, one of the reasons governments turned them down when they offered to come here and change this world at no charge is because one of the requirements was that the governments of this planet give up their nuclear and radioactive materials. นี่คือจุดประสงค์แรกๆเลยนะคะในการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกนั่นคือผู้นำโลกของเราหรือในโลกชาวโลกของเราจะต้องไม่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์อีกต่อไป There is no constructive use for them. เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ในช่วยในเรื่องการสร้างสรรค์อะไรเลย They use the energy of the universe to get ships around the universe. ในการเดินทางของการแลกติดเนี่ยนะคะเขาใช้พลังงานของจักรวาลในการเดินทางไปในที่ต่างๆ But scientists that are in quantum physics and very advanced astrophysicists today, most of them classified, they call the energy of the universe that's right out in space between all things that float in it, 0-point or toroidal energy. นักฟิสิกส์บนโลกของเรานะคะหรือนักดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยพวกจริงๆแล้วพวกเขาค้นพบพลังงานที่เรียกว่าพลังงานควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยมากเท่าไหร่บนโลกของเราซึ่งพวกเขาค้นพบพลังงานนี้เขาให้ชื่อว่า zero point energy หรือ quantum energy It is the living energy of the universe, all things float in it. เป็นพลังงานของจักรวาลนะคะที่เป็นพลังงานที่ลอยอยู่ในจักรวาลระหว่างดวงดาว An Atma like you can travel in it without any limitations of the speed of light or gravity. ซึ่งแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยสามารถเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆนะคะไม่โดยไม่ต้องใช้ความเร็วไม่ต้องใช้สปีดลิมิตอะไรเลยเราสามารถไปได้ทุกที่ทุกเวลา If you look behind you, you'll see Trinary standing up 18 feet in this 60-foot high huge chamber, this lounge. เรามองไปด้านหลังนะคะว่าทอร์เรียที่มีความสูงประมาณ18 ฟุตนะคะยืนอยู่ในตัวห้องนี้ที่สูงประมาณ16 ฟุต The names of the man and woman that pilot this ship, this smaller mile-long vessel, are in the Savior's Agenda book. ซึ่งเราจะเห็นคู่สามีภรรยาเนี่ยนะคะที่จะปรากฏในหนังสือที่มีชื่ออยู่ในหนังสือของ Scott Lemriel นะคะในหนังสือเฉย There are techniques in the back of that book involving the hue in going on such journeys. ซึ่งในท้ายหนังสือของ Scott จะมีเทคนิคต่างๆนะคะให้ทำงานร่วมกับฮิวนะคะเพื่อได้มีประสบการณ์ได้ออกไปร่วมเจอร์นี่แบบนี้ This
commander and his wife are very kind. ผู้บังคับบัญชายานกับภรรยาของเขานะคะ They are not from an organization of worlds that would take over governments on Earth. เขาไม่ได้มาเพื่อควบคุมโลกของเราหรือจะครอบครองโลกของเรา They don't intervene except to prevent nuclear war. เขาไม่ได้เข้ามาทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกของเราไม่ได้เข้ามารบกวนหรือก่อกวนเลยนะคะเพียงแต่เข้ามาเพื่อจะหยุดการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ Because that would not only destroy life on Earth, but would harm life in parallel dimensions and even worlds in our own solar system, and they will not tolerate that. ซึ่งการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไม่ใช่เฉพาะทำลายโลกแล้วก็คู่ขนานต่างๆและดวงดาวต่างๆที่อยู่ใกล้ๆนะคะแต่ว่ามันจะเกิดการทำลายล้างอย่างกว้างใหญ่ This ship is permanently stationed in the ice rings of Saturn in our solar system for now. ซึ่งยานแม่ลำนี้นะคะลอยอยู่ที่ในวงแหวนของดาวเสาร์อยู่ที่นี่เป็นการถาวรนะคะ The scout ships, which are disc-shaped antigravitic ships, explore and patrol our solar system. โดยจะมียานลูกนะคะที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นแผ่นดิสกลมๆเนี่ยนะคะยานลูกจะออกไปคอยสำรวจแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับระบบสุริยะจักรวาลของเรา They can travel in the atmosphere of Earth and appear, do circles around the fastest jets, and then disappear. They cannot be tracked on radar unless they wish themselves to be. ซึ่งยานลูกเนี่ยนะคะเขาสามารถจะเข้ามาสำรวจโลกเรามาปรากฏตัวแป๊บเดียวแล้วอีกแป๊บเดียวก็หายแล้วก็หายไปด้วยความเร็วสูงโดยที่ไม่มีสัญญาณใดๆสามารถจะจับยานของพวกเขาได้ They are not a threat to this planet. เขาไม่ได้มาเพื่อข่มขู่โลกของเรา No one on Earth has any technology to do anything about capturing, controlling, or suppressing anything they do. ซึ่งบนโลกของเราไม่มีเทคโนโลยีใดๆหรืออาวุธใดๆหรืออะไรใดๆที่สามารถจะจับสัญญาณหรือว่าทำลายอะไรอย่างของพวกเขาได้ There are very highly classified people on Earth that are in communication with them and have been for decades. แต่ว่าจะจริงๆแล้วเขาเรียกว่า classify นะคะกลุ่มลับของโลกของเรามีการสื่อสารของพวกเขามาเป็น10 ปีแล้ว The beings that were telling you this information I'm relaying to you was coming from the commander and his wife. being ที่เขากำลังบอกพวกเราอยู่นะคะก็คือเป็นคอมมานเดอร์หรือผู้บังคับบัญชาการของยานแล้วก็ภรรยาของเขา Much is underway now in our solar system that cannot be reversed by any power on Earth. ซึ่งสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันกำลังเข้ามาถึงโลกของเราโดยที่ไม่มีสิ่งใดหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่จะมาหยุดได้ And it is being done for the benefit of all life. และทุกอย่างก็เพื่อประโยชน์สำหรับทุกสรรพสิ่ง We could go to the planet near the galactic core of this galaxy and visit a council with 5,000 member representatives inside a white dome. เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะเราเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของกาแล็กติกนะที่อยู่ใกล้ๆศูนย์กลางกาแล็กซี่ของเราซึ่งจะเข้าไปก็คือจะเป็นโดมเป็นที่ประชุมสำหรับ 5,000 being ต่างๆก็จะมาประชุมกัน Master being ต่างๆ 5,000 คนจะมาประชุมกัน So you see yourself now in space hovering above a planet 4 times larger than Earth with no polar ice caps. ตอนนี้เราลอยอยู่เหนือดาวอีกดวงหนึ่งนะคะซึ่งมีขนาดใหญ่เป็น4 เท่าของโลกของเราแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็ง It has a few continents around it, covered by oceans everywhere else. ซึ่งมีทวีปอยู่ประมาณ 2-3 ทวีปแล้วก็มีทะเลมหาสมุทรเนี่ยนะคะก็เหมือนกับดาวอื่นเลย There's a pastel blue and pink clouds. เราลอยทะลุก้อนเมฆสีชมพู Three planets at ลงไป different distances circle this big planet the size of Earth. เราจะเห็นดาวอีก3 ดวงนะคะที่ลอยอยู่ใกล้ๆกับดาวดวงที่เรากำลังลงมา They do not have polar ice caps.
ซึ่งก็ไม่มีขั้วโลกเหมือนกันขั้วน้ำแข็งนะ They do have pyramids and domes and other structures on the surface, but their planets are not overpopulated. เราจะเห็นว่าดาวต่างๆเหล่านี้ก็คือจะมีโดมมีพีระมิดอยู่และประชากรที่อยู่บนดาวก็ไม่ได้มีมากเหมือนดาวโลกของเรา There are these same domes and pyramids and other structures on the 3 Earth-sized planets that circle this big one as moons. ดาว3 ดวงที่เราเห็นเนี่ยนะคะที่มีโดมมีพีระมิดแล้วก็มีคนอาศัยอยู่เนี่ยนะคะที่อยู่รอบๆดาวดวงใหญ่ที่พวกเรายืนอยู่เนี่ยดาว3 ดวงนี้ก็คือดวงจันทร์ของโลกที่เรากำลังยืนอยู่นี่เอง When you look out in space, remember we're outside the atmosphere of this planet. You can see that it circles 3 suns. It's called a Trinary Sun System. แล้วเราก็จะเห็นนะคะเรามองออกไปเราก็จะเห็นดูพระอาทิตย์อีก3 ดวงเหมือนกันนะคะ One is a big blue-white giant star off in the distance. ระยะทางที่ไกลๆเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ออกเป็นสีน้ำเงินขาวๆนะคะดวงใหญ่ A smaller sun that's yellow further out, like our Earth sun, but bigger, circles the big one, blue one. พระอาทิตย์อีกดวงหนึ่งที่เล็กกว่าดวงเมื่อตะกี้นะคะก็ออกเป็นสีเหลือง And one further out, smaller, is a red dwarf, a sun which is an older sun, circling those two. ๆซึ่งอีกพระอาทิตย์อีกดวงหนึ่งเป็นสีแดงดวงเล็กๆเนี่ยนะคะที่อยู่ไกลออกไปที่สุดเนี่ยนะคะก็คือลอยรอบๆพระอาทิตย์อีก2 ดวงนี้ This big planet and its 3 moons, the size of Earth, circle in an orbit around those 3 suns. ซึ่งดาวที่เรามาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นดาวที่มีดวงอาทิตย์3 ดวงแล้วดวงจันทร์ของเขา3 ดวงก็มีขนาดเท่าโลกของเรานะคะต่างก็หมุนรอบตัวเองขึ้นหมุนรอบตัวเองกันแล้วก็หมุนรอบโลกเหมือนที่เราหมุนกันของโลกเรา When you look down on the atmosphere of the big planet right below our feet, you can see a city surrounded by a tropical kind of jungle and luminous gold, blue, green ocean. And there's a pyramid and there's a white dome, big, huge white dome. ดาวที่เรามานี่คือดาวดวงใหญ่นะคะเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นทะเลแล้วเราก็เห็นเป็นโดมเป็นเมืองเหมือนกับเป็นเมืองหลวงนะคะเห็นป่าที่เป็นเหมือนป่าทรอปิคอลมีทะเลมีโดมมีที่อยู่อาศัยบิ๊กโดมเลยนะคะ We move through the atmosphere, still surrounding Trinary. This whole group of beings is still with us. Some master teachers. เราก็คือทำมาเล่นอยู่ตรงกลางแล้วพวกเราก็ลอยอยู่รอบๆนะคะแล้วก็มีมาสเตอร์บีอิงต่างๆที่ยืนขนาดพวกเราเนี่ยเราทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือลอยลงไปพร้อมๆกัน You see this dome is many, many stories high, and a mile and a half wide. It's just gigantic. เราเห็นโดมเนี่ยนะคะก็คือสูงตึกหลายชั้นมากๆเลยแล้วก็ยาวแล้วก็กว้างใหญ่ And then we find ourselves hovering near the top of the inside of this dome, looking down on some really wonderful friends. ตอนนี้เราลอยอยู่เหนือโดมนะคะอยู่เหนือด้านบนของโดมเรามองลงไปข้างล่างเราก็จะเห็นเพื่อนๆที่น่ารักของพวกเราอยู่ข้างล่าง And you can see 15 levels of white marble type floors around a blue disc like a stage way down the center. ให้จินตนาการเหมือนว่าเราเห็นสัมมนาที่ประชุมของประเทศเราก็ได้นะคือจะเป็นที่นั่งกลมๆล้อมๆนะคะเป็น15 ชั้นขึ้นไปเป็นเก้าอี้นั่งกลมๆรอบๆแผ่นที่ตรงกลางมันเป็นเวทีตรงกลางสีน้ำเงิน And there are 5,000 men and women in white robes with a gold sash from the right shoulder to the left hip, sitting in white leather-like chairs on 15 levels. เราจะเห็นบีอิงต่างๆนะคะเป็นใส่ชุดสีขาวว่ามีเชือกสีทองนะคะนั่งกันอยู่ตามชั้นต่างๆมีลักษณะหลายลักษณะนะคะนั่งกันบนเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้เหมือนเก้าอี้หนังสีขาวที่มี15 ชั้นที่เราเห็นเนี่ยเหมือนสัมมนานั่งกันเต็มเลย You see Trinary, an 18-foot tall, standing on that blue circular disc stage down below them all with his right hand up. เราเห็นทอร์เรียนนะคะที่ยืนอยู่บนพื้นที่เป็นแผ่นกลมเหมือนแผ่นดิสนะคะเป็นเหมือนเวทียืนตรงนั้นแล้วก็ยกมือขวาขึ้น
You can see a shaft of white golden light come down through the top of the dome, through his and around his entire body. And it sends out a beam to all 5,000 members, to the spherical being hovering above the body forms they're running. เราจะเห็นแสงสีขาวประกายทองนะคะที่ส่งตรงลงมาจากยอดของดวงมาครอบคลุมตัวของโทรเลียนแล้วแสงสีขาวประกายทองนี้ส่งตรงไปยังแอตมาของบีอิงต่างๆทั้ง 5,000 บีอิงที่นั่งอยู่ในที่นั้น And we are hovering up above the stage, and you see that this comes from Turelian's, right through Turelian, and goes into the white core of your being that's spherical, hovering above this perfect 36-year-old body form you're showing everyone. ซึ่งตอนนี้เราก็คือลอยอยู่รอบๆโทรเลียนนะคะก็คือเป็นแอตมาแล้วก็แอตมาของโทรเลียนและพวกเราเนี่ยก็คือลอยกันอยู่เป็นประกายเป็นแสงของแต่ละแอตมาเลยนะ You can hear the sound of a million men and women's voices with perfect vocal cords singing the hue, rumbling through the entire spherical dome, semi-spherical. เราจะได้ยินเสียงฮิวนะคะที่เป็นส่งเสียงประสานกันระหว่างหญิงและชายก็คือไปทั่วโดมเลย And then you realize, each one of you, that something is changing. แล้วเราแต่ละคนนะคะก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป Some subconscious fears that have held you back growing up on Earth, called secondary implants, are being dissolved away. ในบางจุดนะคะ subconscious mind ที่เราเรียกกันบนโลกเนี่ยหรือว่าอีกคำหนึ่งก็คือ secondary implant ในบางจุดก็คือถูกปิดถูกทำลายหายไป Turelian has under his right arm a big blue metal-like book. ในมือขวาของโทรเลียนนะคะมันมีสมุดเล่มใหญ่นะคะสีน้ำเงินเล่มใหญ่มากๆเลยโทรเลียนถืออยู่ It has on the title in gold letters the Say Ray's Agenda. มันมีคำที่เขียนบนหนังสือสีทองนะคะ The Series Agenda. And he opens up the book wide, which is 3 or 4 feet wide in his big hands, and you can see gold hieroglyphic-like letters dancing across the page. พอโทรเลียนเปิดหนังสือเนี่ยนะคะประมาณพอเปิดหนังสือมันกว้างประมาณ 3-4 ฟุตนะคะแล้วในหนังสือเนี่ยก็คือจะเป็นตัวหนังสือมันเป็นสีทองลอยอยู่นะคะในแต่ละหน้าบนหน้าหนังสือ You can see it, but you can't read it like a regular book. เราเห็นตัวหนังสือแต่เราอ่านไม่ออกนะ And then you realize, if you wish, you can have the wisdom that's contained in that hue that comes from dimension very far above here, moved inside your own being to help you awaken. สิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือว่าให้เราใช้ฮิวเนี่ยนะคะซึ่งเป็นการเชื่อมต่อพลังงานจากข้างบนเลยนะคะเชื่อมต่อกับใจกลางแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเพื่อให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆให้เราได้ตื่นรู้นะ The 5,000 men and women stand to greet you with their right hand held up. สมาชิกทั้งหมดที่ 5,000 คนบีอิงที่ 5,000 คนเนี่ยนะคะที่นั่งอยู่ตอนนี้พวกเขายืนลุกขึ้นยกมือขวาขึ้นแล้วก็แสดงความเคารพกับพวกเรา They tell you you are welcome to the Central Galactic Alliance planet called Zetranami 1. พวกเขาบอกว่ายินดีต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่ดาวที่เป็นศูนย์กลางกาแล็กติกเซตรานามีวัน The hue that runs through the top of the dome through Turelian comes from what's called the Atma Plane, which is the first plane above the void, known to some Buddhist monks and to several other esoteric groups on Earth. ฮิวที่ส่งผ่านเหนือโดมลงมาอย่างร่างกายของโทรเลียนนะคะเป็นฮิวที่ถูกพลังงานที่ถูกส่งผ่านมาจากแอตมาเพลนที่อยู่เหนือฟอยล์หรือดินแดนนิพพานที่ชาวโลกเรารู้จักกันดี In this journey, we will not be going to the Atma Plane. It's too much. There are many new people. So we're keeping these higher energies on the physical plane level between several planets and Earth. การออกเจอในครั้งนี้นะคะเราจะไม่ไปเหนือฟอยล์หรือเหนือดินแดนนิพพานขึ้นไปเพราะว่าจะเป็นพลังงานที่สูงมากๆมันอาจจะสูงมากสำหรับคนใหม่ๆตอนนี้เราจะไปกันเพียงแค่ physical plane กันก่อนนะคะในโลกทางกายภาพของเราเท่านั้น If
If you wish, you can simply ask to have the wisdom that's contained in that book transferred in a beam of white golden light into the white core of your being that's spherical, hovering above the body, showing everybody. ถ้าเราต้องการนะคะเราสามารถจะขอให้พลังงานนั้นนะคะเราสามารถขอพลังงานจากหนังสือนั้นส่งตรงมายัง core energy หรือตัวตรงกลางเราที่เป็นแสงสีขาวตรงกลางของเรานะคะแล้วส่งต่อมายังร่างกายของเราได้ With your permission, what you would want to do now is send a white golden beam of light from the center of your being, the spherical you hovering above the body, back to the spherical you hovering around Turelian, outside Earth's atmosphere. ด้วยการขออนุญาตและถ้าทุกคนอนุญาตนะคะพลังงานตรงนี้นะคะจะส่งตรงมายังคอบีอิ่งของแต่ละคนนะคะแล้วมาอย่างร่างกายแล้วก็ส่งออกไปยังพลังงานยังบรรยากาศรอบๆโลกของเรา Then you realize you are now in a circle around Turelian. There's Ramu and Opelum outside Earth's atmosphere. ตอนนี้พวกเราก็มารู้เพราะเราก็ลอยกำลังอยู่ในชั้นบรรยากาศเหนือโลกของเราที่มีมาสเตอร์ที่มีทอร์เรียนมาสเตอร์โอพาลัมแล้วก็มาสเตอร์รามูอยู่ข้างๆนะคะ Now send a white beam of light from you hovering in space around Turelian to you hovering near the hotel ceiling looking down on your body. ตอนนี้นะคะเราส่งแสงสีขาวนะคะตรงมายังร่างกายของเราทะลุมายังโรงแรมที่เราร่างกายเราที่นั่งอยู่ในโรงแรมนี้ And goes down into the pineal gland, the center of your brain, and moves out in a gentle, radiant sphere. แล้วแสงนี้นะคะก็คือจะส่งตรงมายังไพนิลของเรานะคะออกไปทางร่างกายนะคะ All you're endeavoring to do is to create in the toroidal field that surrounds your physical body, in the toroidal field that sounds you as an Atma, restoring this journey on your consciousness on Earth. สิ่งที่เราจะทำกันนะคะเราก็คือเราจะเก็บประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ไว้ที่ toroidal field รอบๆร่างกายของเราแล้วก็ toroidal field รอบๆ Atma ตัวตนที่แท้จริงของเรา We don't store it in the human brain, it can't handle it. We store it in like an electromagnetic field, looks like a donut, goes out the top of your head, comes in through the bottom, and the Atma you are hovering above it has the same field around it. ซึ่งเราจะเก็บพลังงานเราจะเก็บประสบการณ์เหล่านี้ไว้ในรูปแบบของเป็นพลังงานไฟฟ้าแต่เราจะไม่ได้เก็บไว้ในสมองของเรานะคะซึ่งtoroidal field เนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนพลังงานคล้ายๆโดนัทนะคะที่สูงจากสมองของเราแล้วกลับมาที่เหมือนร่างกายของเราที่เคยให้ดูนะคะนั่นคือเป็นพลังงาน toroidal field เราจะเก็บประสบการณ์ต่างๆไว้ที่รอบๆ toroidal field ไว้ตรงนี้ This is a higher mind the Atma uses, it's not in the physical brain. อันนี้ก็คือว่าเป็นฟังก์ชันการทำงานของการทำงานที่พลังงานที่สูงกว่านะคะเราจะไม่เก็บไว้ในร่างกายเนื้อของเรา This toroidal field, this gravitational field around your body and you the being running it, also exists around the planet Earth. They look the same. ซึ่ง toroidal field ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะมันก็จะเหมือนกับ toroidal field ที่อยู่รอบๆโลกของเราคือมันดูลักษณะเนี่ยเหมือนกันนะคะเป็นพลังงานที่อยู่รอบๆสิ่งที่มันหมุนวนอยู่ And suddenly you look down and realize we are high up in space looking down on the entire Milky Way galaxy, turning on its axis. ตอนนี้เรากำลังลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเราจะเห็น Milky Way galaxy ของเรานะคะคือทุกอย่างเนี่ยมีการหมุนรอบตัวเอง You can see this toroidal field, this gravitational field, coming out of what people call the black hole in the center and going back in the bottom. There's a shaft of white golden light riding up and down the center. ในกาแล็กซี่ของเราเองก็จะมี toroidal field ที่หมุนรอบๆอยู่นะคะแล้วเราให้หันไปดูที่เราเรียกว่า black hole เนี่ยนะคะตรงนั้นก็จะมี toroidal field เหมือนกันและในตรงblack hole เราก็จะเห็นเป็นแสงเป็นพลังงานแสงสีขาวทองค่ะก็คือมีการส่งพลังงานผ่านตรงนั้น And then you're hovering near the ceiling, all of you, looking down on your bodies where we started this journey. And you're simply looking down with kindness to your own physical form, that you are beginning to awaken certain things, turn on more brain cells, start to use more of your 100% developed brain. ตอนนี้เราลอยอยู่เหนือชั้นเพดานของโรงแรมนะคะเราก็มองไปยังร่าง
ส่งพลังงานมายังร่างกายของเราซึ่งพลังงานเหล่านี้ที่เราส่งมาจะเข้าไปเปิดเขาเรียกไปเปิดสวิตช์เซลล์ความสามารถของสมองของเรา Instead of only using 6 to 10%, which scientists say on Earth is all humans use, you are using a much greater percentage now. คือบนโลกของเราจะได้ยินว่าอย่างนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราจะใช้เซลล์สมองกันอยู่ที่ประมาณ 6-10% ใช่ไหมคะแต่จากการออกเจอร์นี่ในครั้งนี้ตอนนี้เราสามารถที่จะมีเซลล์สมองที่เปิดใช้งานได้มากกว่า 6-10% This must be done with the understanding that you are something that is not the brain or body, but you are improving it. ตอนนี้สิ่งที่เราทำกันเนี่ยนะคะทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ใช่ร่างกายสมองและร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งเราตัวตนที่แท้จริงสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับร่างกายนี้บอดี้ของเราได้ This white golden light that's moving through your physical form out in a circle goes out to about 2 miles and stops. แสงสีขาวประกายทองที่วิ่งผ่านตัวเรานะคะมันทะลุออกนอกตัวเราส่งไปไกลประมาณ2 ไมล์ It connects to 3 very special pyramids stationed on Earth. ซึ่งพลังงานที่เราส่งออกไปเนี่ยนะคะจะไปคอนเนคไปเชื่อมต่อกับพีระมิด3 พีระมิดที่อยู่บนโลกของเรา 2 are in the bottom of the deepest areas, the Atlantic and Pacific Ocean. พีระมิด2 อันจะอยู่ตรงมหาสมุทรที่ลึกที่สุดที่2 มหาสมุทรนะคะจะมีพีระมิด2 อันที่อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุด One is inside a hollowed out interior of a secret place in the Himalaya. อีกอันหนึ่งนะคะก็คือจะอยู่ในดินแดนเหมือนกับเป็นดินแดนที่ลึกลับที่สุดในภูเขาหิมาลัย This energy that's moved through you is passing into those pyramids. There are structures inside. And then it moves out to a pyramid that is floating between 2 stationary asteroids in the asteroid belt between Mars and Jupiter. พลังงานที่ส่งออกจากตัวเราไปยังพีระมิดเนี่ยนะคะซึ่งในพีระมิดเองก็จะมีสิ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งเหมือนเป็นน้ำพุอยู่ในพีระมิดนะคะเป็นการส่งเชื่อมต่อพลังงานกันและจากพีระมิดทั้ง3ที่เราส่งพลังงานออกจากตัวเราไปยังพีระมิดทั้ง3พีระมิดทั้ง3จะส่งพีระมิดพลังงานออกไปยังพีระมิดที่อยู่ตรงระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะมีอยู่2 อัน The energy continues to a larger pyramid stationed between 2 stars. ซึ่งพีระมิดที่อยู่2 อันเนี่ยนะคะก็จะส่งต่อไปยังพีระมิดที่อันใหญ่ๆมากที่อยู่ระหว่างดวงดาวต่างๆ And then it continues to the galactic core of the Milky Way galaxy. แล้วก็พลังงานที่ส่งจากพีระมิดที่อยู่จากดาวต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งไปยังคอของกาแล็กติกของเราของกาแล็กซี่ของเราใจกลางกาแล็กซี่ของเรา Connects to the shaft of light running up down the center of the Milky Way galaxy. ซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับพลังงานที่เป็นพลังงานที่วิ่งที่เขาเรียกวิ่งผ่านขึ้นลงนะคะตรงใจกลางกาแล็กซี่ของเรา It goes back to the source, prime creator behind and supporting all life. ซึ่งพลังงานนี้ก็คือจะส่งตรงกลับไปยังซอร์สซึ่งเป็นซอร์สพระผู้สร้างของเรา You realize that you are connected to this. ตอนนี้พวกเราก็ได้รู้แล้วว่าพวกเราได้มีการเชื่อมตรงเลยนะ You all have a co-creative role to play in the transformation of planet Earth. ตอนนี้เองพวกเรารู้แล้วว่าพวกเรามีหน้าที่ในการช่วยเปลี่ยนแปลงโลกของเรา When you look down on your body from the ceiling near the hotel, smile, then open your eyes. มองกลับมาที่ร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่โรงแรมของเรานะคะยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็ลืมตา This is the way traveling in the multi-universe works for the Atma, the real you. นี่คือวิธีการที่เราเดินทางไปในระหว่างมิติต่างๆในไดเมนชันต่างๆนะคะ Even with what we did this day, you know more about the structure and nature of the multidimensional universe than most people on Earth even dream about. สิ่งที่เราทำในวันนี้นะคะคือคนบนโลกยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรทำยังไงกันนะคะ It is
the way we say hello after billions of years to the source, and it's the way it becomes aware of us. From then on, not only do you have a certain protection, but it begins to take you home while you're still alive here. การส่งฮิวนะคะมันเหมือนกับการทักทายว่าฮัลโหลหรือสวัสดีกันนะคะแล้วก็เป็นการทำเพื่อเป็นเวลาที่เราส่งนะมันเป็นการเชื่อมต่อแล้วก็เป็นตัวที่โปรเทคเราด้วยเหมือนกันแล้วพาเรากลับบ้านในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ I think, Perry, that concludes. I think that. Are you done? Yes. I think that concludes our journey. นั่นรวมถึงการออกเจอร์นี่กับพวกเราการออกเจอร์นี่ที่พวกเราไปมาด้วยนะคะ Imagine you're all hungry by now or ready for lunch or something. We still have time. Huh? เขาถามว่าหิวหรือยังคะหิวไหมคะ Did you say what? We're not hungry yet. Oh, okay. Well, then they've got more fun coming up, I suppose. มีอะไรจะคุยหรือจะถามสกอตไหมคะ Yes. I just want to wish them all. I'll say this one statement. Okay. I'll see you all later. No, she has a question. Someone has a question. Okay. Questions? Yes. อยากถามว่าจริงๆแล้วโควิดมันมีหรือไม่มีคะมีค่ะมี เดี๋ยวต้องกันไว้ก่อนแล้วก็วัคซีนนี่จริงๆแล้วมันเป็นมีอะไรไม่นาโนชิปอะไรไม่ที่ว่าคนที่ฉีดไปแล้วเป็นอะไรเนี่ยเสียชีวิตอะไรเนี่ยมันมาจากโรคของมันหรือมาจากวัคซีนค่ะอันนี้คำตอบนี่บอกได้เลยนะสกอตนี่แรงนะตรงนี้จะผิดหวังนะเฉพาะในห้องนี้Question about vaccine because there are many news about after vaccination many people slow down, Perry. I can't quite hear you. Asking about vaccination, the vaccine. After people get shots, many people die from the vaccine. Can you pull the mic away from your mouth just a little bit, about a foot, please? Okay. You hear better like this? Can you speak something? Say something? The question about vaccine. That's a little too far away. Question about the vaccination. You hear me okay? I've had all three. Pfizer. My mother is 94 in hospice. แม่ของสกอตอายุ94แล้วก็คืออยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะยังไม่ทราบว่าจะไปเมื่อไหร่แต่ก็อาจจะไม่นานจากนี้ Were you talking to me? No, I translating what you were saying. Oh, okay. This is something this whole world has had to deal with that they did not expect. They did not see it coming. ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางโลกไม่คาดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ I did not have any reaction to all three Pfizer shots. ซึ่งสกอตไม่ได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน I got them to protect my elderly mother so that I would not give her anything, because it would kill her. ซึ่งสำหรับสกอตเองเนี่ยเขาให้แม่เขาฉีดเพื่อโปรเทคแม่ของเขาเพื่อไม่ให้ได้รับเชื้อนะคะ The one thing you all should do regarding something like that is go into the hue till you feel no fear, then make a decision. ทีนี้สกอตแนะนำว่าให้เราเข้าไปให้เราไปเชื่อมต่อกับฮิวเนี่ยนะคะจนพวกเราไม่มีความกลัวความรู้สึกกลัวใดๆแล้วให้เราตัดสินใจจากตรงนั้น If you make a decision from fear, it will be wrong. ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจจากความกลัวอันนั้นเราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาซึ่งมันจะไม่ดี That's the simple truth of it. อันนั้นคือความจริงง่ายๆนะคะ It's up to each individual if they want to do that, but I didn't have any problem with it personally at all. ซึ่งอันนี้เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนแต่สำหรับสกอตแล้วสกอตไม่มีผลข้างเคียงจากการฉีด I've never gotten COVID. I've never had any symptoms of even coming close to getting it. ซึ่งสกอตไม่เคยติดเชื้อไม่เคยเป็นแล้วก็ไม่มีเชื้ออยู่ใกล้ๆนะ
was probably one of the first people to be inoculated. อันนั้นก็คือสำหรับคนที่อาจจะได้รับการจิตอาจจะทำให้ไม่ติดเชื้อในมุมของสกอตนะ I didn't do it for myself. I did it to make sure that I wouldn't give my mother anything. ทีนี้สำหรับสกอตเองเขารับวัคซีนตรงนี้ไปก็คือให้มั่นใจว่าแม่เขาจะไม่ได้รับเชื้อ No, I don't live in fear about any of this. แล้วก็สกอตเองเขาไม่ได้มีความกลัวในเรื่องใดๆเลยนะคะ My recommendation is simple. คำแนะนำง่ายๆก็คือ Go into the hue till you feel serene and no fear. You'll know when it is, then make a decision from there. ก็คือสกอตบอกว่าให้เชื่อมต่อกับฮิวจนรู้สึกว่าตัวเองสงบและนิ่งแล้วก็พอไม่มีความกลัวใดๆเลยให้ตัดสินใจจากโมเมนต์ตรงนั้น I'm not recommending that you get the vaccine or not. I'm simply saying, do not make decisions from fear. สกอตบอกว่าสกอตไม่ได้จะบอกว่าให้ไปรับหรือไม่ต้องรับนะคะแต่ว่าให้ตัดสินใจจากการไม่มีความกลัวอยู่เลย Fear is a negative misdirecting energy that can be neutralized by your own attention, how you use it. เราเองเรามีความสามารถในการที่จะหยุดพลังหยุดความกลัวหรือพลังงานลบต่างๆได้ด้วยตัวเราเองนะ That should be of some assistance to you. ซึ่งเราก็ได้รับการช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะ You are free to make a decision about such things while you're living this life. เราทุกคนนะคะมีอิสระในการตัดสินใจขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร These presentations don't really have anything to do with that, but what I've suggested in answering your question, if you do it correctly, will benefit you greatly. คือในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับในเรื่องที่เราคุยกันนะคะแต่ว่าจากการออกเจอร์นี่และจากประสบการณ์จะช่วยเราในการตัดสินใจหรือว่าพิจารณาทำอะไรได้นะคะว่าเราจะทำหรือไม่ทำ Some people may decide not to get it and won't get COVID. Other people will decide not to get it and get COVID. Depends on how it depends on how much fear they're putting out. มันก็บางคนที่ไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะก็ไม่ได้รับเชื้อก็มีหรือบางคนไม่ได้ฉีดรับเชื้อก็มีแต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ So make it simple for yourself. Get the wisdom first. Go into the hue till you feel that calm come over you and the energy uplifts you. Then make a decision. ก่อนจะตัดสินใจทุกครั้งขอให้เราอยู่ในความสงบและไม่มีความกลัวและตัดสินใจจากตรงนั้นค่ะอันนี้สกอตเน้นย้ำ Any other questions? มีคำถามไหมคะ ถามต่อค่ะการตื่นรู้นี่ถ้าหากว่าตื่นรู้สักกี่เปอร์เซ็นต์ถึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงคะอันนี้ตอบไม่ได้นะการที่ตอบแทนเลยเพราะมันอยู่ที่ความกลัวของเราเองต่างหากว่าเราจะวางความกลัวได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะไปได้เร็วแค่ไหนอยู่ที่ตัวเองหมดเลยนะ I'm sorry this question I can answer for you instead of you อันนี้นะคะเดี๋ยวไม่ได้ตอบแทนไปแล้วนะก็คือมันไม่มีเป็นเปอร์เซ็นต์วัดจะอยู่ที่ตัวเราเองเท่านั้นเลยค่ะเมื่อกี้เห็นข้างหลังเดี๋ยวจะถามเลยนะคะเดี๋ยวนะคะเชิญนะคะเอาบูใช่ไหมถามได้เลยค่ะขออนุญาตถามเป็นภาษาอังกฤษ เชิญเลยค่ะ กวนคุณแพรรี่แปลนะคะแปลเป็นไทยค่ะ Hi Scott, I have a question. Yes. So I heard you did mention one sentence that I never hear about, so I'm not sure that I am correct about that. So my question is, the subconscious mind that you mentioned, it make us not remember who we are. Is that correct? Is that what you said? It's not a particular dimension that does that. It's experience you've had out in the universe before you were compelled to be born here. เข้าใจไหมคะคือจะขยายความให้ฟังคือคำถามที่เขาถามเนี่ยนะคะถามว่าไอ้คำที่เราไม่ได้ยินกันว่า subconscious จะทำให้เราจำอะไรกันไม่
ไม่ได้คือมันเกิดจากตัว implant ไหมทีนี้คำตอบจริงๆแล้วว่า implant น่ะมันเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวแต่มันมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้นก็คือว่าในประวัติศาสตร์ Galactic ที่พวกเราทำอะไรเอาไว้ทำให้เรามีความกลัวทำให้เราจดจำอะไรไม่ได้ด้วยเช่นกันอันนั้นคือเป็นเรื่องใหญ่กว่า implant นะคะ Here's So a I question. have a connect question. Excuse me? She has another question Okay. So if in that case, where the subconscious mind came from, it's software or what is that? No, it's holographic images in the toroidal field that surrounds your body and the one that surrounds you as an Atma. That's where the implants are. They're not in the brain or under the skin. เข้าใจไหมคะซึ่งคำถามก็คือถามว่าไอ้ตัว implant ตรงนี้หรือ subconscious มันอยู่ยังไงมันอยู่แบบไหนถูกไหมคะซึ่งมันเป็นพลังงานที่ติดอยู่ที่ toroidal field ของเรามันเป็นเหมือนภาพที่ทำให้เราคอยกลัวคอยหลอนอะไรพวกเราอยู่นะคะมันจะอยู่ตรงพลังงานตรงนั้นรอบๆของเราที่มันจะมีผลกับการตัดสินใจของเรา They're like three-dimensional images that contain fear and death and destruction, usually artificially created, that misdirect conscious thinking. ซึ่งใน implant นั้นมันเหมือนกับมีส่วนประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือจะมี fear เลยนะส่วนไม่ทันเมื่อกี้มี fear มีเรื่องของความการกลัวตายแล้วก็อะไรที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยนะคะซึ่งตัวนั้นมันจะมีผลกับพวกเราทั้งหมดเลย Okay, now, during this journey out in the universe, on the planet Zetranami near the galactic core, some of those secondary implants that are in your way were removed. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ที่ดาวเซตทรานมีที่เราไปที่ Galactic Core กันเนี่ยนะคะ secondary implant ได้มีการถูกเอาออกไปแล้วด้วยนะคะแต่ไม่ได้ออกหมดในครั้งเดียวนะบอกไปก่อน That only happened because you co-creatively chose as the true self to have that stuff gone. แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าพวกเรา co-create ร่วมกันเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาออกเราต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการตื่นรู้มันเลยเกิดเหตุการณ์ในวันนี้ขึ้น Knowing the experience, the effect of this change, means that you will be able to comprehend and understand much greater arenas of the multiverse than you could before. จากประสบการณ์ในการออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะครั้งนี้จะทำให้เราได้เข้าใจในภาพใหญ่ๆมากขึ้นในมิติต่างๆที่มันกว้างใหญ่กว่านี้นะคะกว้างใหญ่กว่าโลกใบเดียวของเรา Quite literally become more intelligent. พูดง่ายๆเราจะฉลาดขึ้นนะคะ Because the higher faculties of the Atma, the real you, are waking up. เพราะว่าความสามารถจากตัวตนที่แท้จริงของเราเริ่มได้รับการปลุกตอนนี้เราก็ปลุกเราจะมีการตื่นกันมากขึ้นแล้วนะคะตื่นขึ้น People have asked me for a long time when the next 2 books of this trilogy are coming out. I'm publishing them right now, both books, book 2 and book 3. ก็สกอตในหนังสือ Can you show again please ในหนังสือ The Emerald Doorway เนี่ยนะคะ Scott can you show The Emerald Doorway again Oh yeah, that's this one. หนังสือเล่มนี้มันจะมี3เล่มจบนะคะคือเล่มนี้เป็นเล่มแรกและอีก2เล่มเนี่ยกำลังมีการพิมพ์ออกมาวางนะคะให้ทุกคนได้อ่านกันซึ่ง See these 3 people on the cover? These 3 people and these 3 people on the cover are human. She's got blue skin. She's not from Earth. This is Caleb. He's a Caucasian. This is more like a Tibetan, the maroon robe, holding his staff. We met these people on the journey. This little guy is not human at all. He's called a Dren. He's from the planet of Oceania where Opelum comes from. ซึ่งบนปกหนังสือนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะเป็นภาพผู้หญิงก็คือจะมีผิวออกสีน้ำเงินนะเป็นมี DNA สีสายนะคะส่วนภาพผู้ชายเนี่ยนะคะก็คือจะเป็น Galactic นะคะก็คือชื่อเคเลมแล้วก็มาสเตอร์รามูนนะคะที่เห็นว่ามีไม้อันยาวๆเนี่ยนะที่เราออกเจอนี่มีมาสเตอร์รามูนไปด้วยนะคะเมื่อกี้แล้วก็เห็นเอสธาไหมคะเป็นเบรนตอนนี้ก็คือเป็นมาสเตอร์นะก็มีชีวิตยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ Even if you can't read English, there are 30 illustrations in this book of characters and several scenes that will help you visualize properly. แม้ว่าเราจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะแต่ว่าในหนังสือนี้มันจะมีภาพ
คาแรคเตอร์หรือตัวละครในหนังสือตรงนี้สามารถช่วยให้เราจินตนาการได้ว่าแต่ละลักษณะของตัวละครคาแรคเตอร์แต่ละตัวลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ If you want to understand what's revealed in these books, and you don't read English, put it under your pillow at night and ask to be shown by friends from out of town. They'll speak to you in Thai. คือถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะเราก็วางไว้ใต้หมอนก่อนนอนเราขอให้ being นะคะให้เพื่อนต่างมิติต่างดาวเราช่วยเพราะว่าพวกเขาสามารถที่จะพูดภาษาไทยกับเราได้นะคะเราอยากรู้อะไรอยากศึกษาอะไรก็บอกเขา These books were written many years ago. This is the first one published. I decided to publish the next two that were written by the end of this month and next month. All three of these books will be out. หนังสือทั้ง3เล่มนี้ของสกอตนะคะเขียนเสร็จไปนานแล้วหลายปีมากๆแล้วนะคะแต่ว่าสกอตเพิ่งจะเอามาพิมพ์นะคะให้ทุกคนได้อ่านกันซึ่งเล่มแรกดีมรอดอเวทุกคนได้รู้จักกันแล้วอีก2เล่มกำลังจะออกพิมพ์นะคะก็คือประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงเดือนหน้านะคะเราก็จะมีโอกาสได้อ่านกัน The Emerald Doorway, Book 1. อันนี้คือเล่ม1นะคะ The Emerald Doorway The covers are already designed. หนังสือที่จะออกใหม่2เล่มนะปกออกแบบเรียบร้อยแล้ว You want to show them? The covers are already done. No, your 2 new books. You want to show them the cover? I couldn't hear you. What? The 2 new books. Yes. You want to show them the covers? No. They're going to see them soon enough. They are called, the next one's called Guardians of the Ancient One, which is this. Much bigger than the, hold on. This is much bigger than the little one hovering above their heads. หนังสือเล่มที่2จากของหนังสือ The Emerald Doorway นะคะชื่อ The Guardians of the Silent Ones นะคะซึ่งแอดมาของเราแต่ละคนจะเล็กกว่าของซอสนะคะไม่ใช่แอดมาของเรานะแอดมาตัวตนของเราจะเล็กกว่าของซอส Guardians of the Ancient One is the second book, and Journey to the Center of the Universe is the third book. แล้วก็เล่มที่3 Journey to the Center of the Universe เป็นหนังสือเล่มที่3นะคะที่จะออกมา It is not a journey to the center of the physical universe. แต่ว่าไม่ได้เป็นการออก Journey ไปยังโลกทางกายภาพนะคะ All the way up to the source itself. เป็นการเดินทางไปหาซอสโดยเฉพาะโดยตรงเลยคือเราฟังคำว่า Universe เราเรียกว่าจะเป็นโลกทางกายภาพใช่ไหมแต่จริงๆคือตรงกับไปหาซอส Hey, the screenplays for motion picture development are already written for these books. คือสกอตเนี่ยเขาเตรียมจะทำหนังนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาเขาเตรียมเพื่อถ่ายทำหนังมันมีบทละครบทอะไรต่างๆเขาเรียกว่า screenplay อะไรต่างๆเขาเตรียมไว้หมดแล้ว The Series agenda, we went here. วันนี้นะคะเราไปกันที่ดาวเสาร์นี่นะคะ The Series Agenda We went inside this part of the ship here. เราเข้าไปในยานที่สกอตชี้ให้เห็นนะคะว่าเราเข้าไปทางไหนกัน That's the planet Saturn. นั่นคือดาวเสาร์ These are the ice chunks that actually make up the rings of this planet in our solar system. นั่นคือน้ำแข็งนะที่ทำให้มันเกิดเป็นวงแหวนรอบดาวเสาร์ It's a special technique for the prologue and one for each of the 29 chapters at the back of this book. ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดมี29บทนะคะซึ่งด้านหลังปกของด้านหลังหนังสือเนี่ยก็คือจะมีเทคนิคอยู่29เทคนิคเหมือนกันให้แต่ละคนไปฝึกแล้วก็ทำ When things move forward, which should happen sometime soon, and we'll publish the books in all the languages. ซึ่งเมื่อถึงเวลาอะไรที่เหมาะสมเนี่ยนะคะหนังสือเนี่ยจะถูกจัดพิมพ์เป็นทุกๆภาษานะคะ It's very expensive to do that and requires 3 or 4 editors translating from one language to another. ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะคะเพราะว่าต้องจ้างเอดิเตอร์เนี่ยอย่างน้อยก็คือ3คนนะคะแล้วก็พิมพ์เป็นหนังสือออกมาหลายๆภาษาทุกภาษาเลย It requires many months of work by editors, and it takes time. แล้วก็จะต้องใช้เวลาหลายเดือนนะในการแปลหนังสือให้มันเป็นหลายๆภาษาทุกภาษา Each book published in another language is published as a separate, unique book.
ซึ่งเวลาที่จะทำเป็นภาษาอื่นนะคะก็คือจะต้องมีการแปลแล้วก็แยกกันไปในเนื้อหาในปกในอะไรต่างๆนะคะ People asked me when I first started into this journey on this life. Well, it didn't begin in this lifetime. ซึ่งคำถามที่บอกว่าการเจอร์นี่เข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ของสกอตเนี่ยเริ่มเมื่อไหร่สกอตบอกว่าไม่ได้เริ่มมาจากในชีวิตนี้นะคะมันเริ่มมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว I knew I wasn't from here when this body was 3, and I had to live with that my whole life in silence. ซึ่งสกอตเองเขารู้ว่าเขามาใช้ร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบนะคะแล้วก็คือเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้มาจากดาวดวงนี้แต่ว่าเขาถึงแม้ว่าเขารู้เขาก็ต้องอยู่อย่างเงียบๆมาตลอดนะคะ I had to go through the experience Mark Sandfield went through in the Savior's Agenda aboard that ship. ซึ่งสกอตเองได้มีประสบการณ์เหมือนกับมาร์คแซนฟิลด์ในหนังสือ The Series Agenda ที่ได้มีการขึ้นยานนะคะแล้วให้ไปลองอ่านหนังสือดูนะคะเนื้อหาอยู่ในนั้น Can any of you guess where I met Ambassador Turellian for the first time? ก็ลองเดาดูนะคะว่าสกอตได้เจอกับAmbassador Turellian ครั้งแรกยังไง I met him on the planet Zetranami near the galactic core of this galaxy. ซึ่งสกอตไปเจอกับAmbassador Turellian ที่ดาวเซตรอนมีที่เราไปนะคะตรงที่ประชุมของสภา Galactic ที่เราไปกัน It was the only way I could write about it because I didn't experience any of that growing up on Earth. เพราะนี่คือการได้มีประสบการณ์ตรงถึงเขียนหนังสืออย่างนี้ออกมาได้เพราะว่าประสบการณ์บนโลกของเราไม่รู้ไม่เห็นเรื่องราวเหล่านี้เลยถูกไหมคะเราจะเอาเนื้อหาเราจะความรู้ตรงนั้นมาจากไหนต้องเกิดจากการมีประสบการณ์ตรงเท่านั้น At some point, you're all going to realize that you've had more lives on other worlds and other dimensions than you've ever had on this planet. พอถึงจุดหนึ่งนะคะเราก็จะได้รู้ว่าเรามีชีวิตกันอยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นกันมาหลายชีวิตเลยนะคะ You are all destined to be a co-creator with the source behind all life. เราทุกคนเขาเรียกอะไรจุดหมายของทุกคนก็คือเป็นผู้ที่ co-create กับ source นะคะเพื่อประโยชน์ทุกสรรพสิ่ง This is your true destiny. นี่คือเป้าหมายชีวิตอย่างแท้จริงของเราทุกคน I want to wish you all the very most remarkable, wonderful experiences. ก็ให้พวกเราได้มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ wonderful life แล้วก็มีชีวิตที่ดีนะคะฟัง yes Any other questions? มีคำถามอีกไหมคะเมื่อกี้ไหนใครจะถามค่ะ คำถามนะครับ ค่ะ ซอสสร้างยาเวใช่หรือไม่ยาเวก็คือพระเจ้าที่อยู่ในไบเบิลนะครับ ไม่มีพระเจ้าค่ะไม่คือจริงๆแล้วเขาก็เหมือนเราทุกคนนี่แหละค่ะอันนี้เดี๋ยวแพรรี่ขอนอกรอบอธิบายให้ฟังนะคะโอเคพี่มีถามได้ไหมคะ Before we went to Saturn, she has our symptoms, vomiting, and she vomited throughout. I couldn't hear that very well, Perry. Before we went to Saturn, you hear me? Yes. She has all kind of symptoms, like want to throw up, and actually she vomited. She threw up. Wanting to throw up, did you say? She did throw up. Oh, well then she's making some progress. สกอตบอกว่าเราเริ่มไปสเต็ปนึงแล้วนะ Yeah, you drink a lot of water because when you go through an experience of having, you don't even know what they are because we didn't take time to explore them. When you have secondary implants removed that get in your way, sometimes your body just reacts that way. Most people's don't, but occasionally people do. สกอตบอกว่าเวลาให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็เวลาที่บางคนเราเอา secondary implants ออกหลายๆคนอาจจะไม่มีอาการอะไรแต่บางคนจะมีอาการอะไรประมาณแบบนี้ได้ There's no negative nature whatsoever in the hue, nothing at all. ในพลังงานของฮิวนะไม่มีพลังงานลบหรือพลังงานที่ไม่ดีอยู่เลยว่าไงคะ There's nothing in the hue that can harm you, but it can heal you and it can awaken you.
ในฮิวไม่มีอะไรที่ไม่มีพลังงานอะไรที่จะมาทำลายหรือทำให้เราไม่สบายได้แต่มีแต่พลังงานที่ช่วยในการรักษาแล้วก็ช่วยให้เราได้ตื่นรู้ She has another question คือที่เป็นมะเร็งระยะ4ก็มันคือที่มาทางนี้แล้วมันรักษาถูกทางตลอดอย่างที่เคยเล่าให้คุณฟังก่อนแล้วมันก็คือโอเคถูกทางแล้วใช่ไหมใช่แล้วใช่ไหม อันนี้ที่ต้องตอบไปตัวเอง She is a cancer patient stage 4 You hear me? Yes. If you remember, I told you that she dreamed of you before she found us. If you work with the hue, if you go to my website at paralleltime.com, you can click a button at the top and translate the website into the Thai language. สกอตบอกว่าถ้าเราทำงานกับฮิวนะคะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสกอตแล้วเข้าไปเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษมันมีหลายภาษาให้เราไปคลิกภาษาไทย Great. When you work with the hue, whatever your problem is in life, it has to do with you waking up as a being. If your body gets cured of cancer, that's between you and the hue. Or you go on as an Atma in full awareness. You're in a win-win situation, so it's all good. คือถ้าได้รู้จักฮิวแล้วเนี่ยสกอตพูดในแง่ที่ว่ามันจะเป็นเรื่องระหว่างตัวเรากับฮิวเขาจะรู้ว่าเขาจะทำยังไงกับมะเร็งที่เราเป็น เราอาจจะไปแบบนั่นคือเป็นหน้าที่ของฮิวในเรื่องเขาจะรู้หรือเราอาจจะไปเจอนี่แบบที่ไม่มีร่างกายก็ได้แต่ว่าเราไปอย่าง full awareness คือเราจะรู้ทุกอย่างเราจะไม่ได้ยึดติดอะไรนี่ก็พูดกลางๆนะคะไม่ได้หมายความอะไรนะคะเราให้ฟังนี่คือเป็นการทำงานหน้าที่ของฮิว It's important you trust yourself. สิ่งสำคัญคือให้เชื่อตัวเราเอง And I think Perry's doing some things to help you with some alternative health things, right? Yeah ก็คือแต่เรียกคุยกับเขาบ้างนะคะว่าเราวิธีการรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้ที่แพรรี่ได้เคยคุยกับอะไรฟังเลยนะคะเดี๋ยวไว้นอกรอบก็ได้นะ Yes At my website, there is a recording of my voice that Perry was playing at the beginning of this hotel conference. ในเว็บไซต์ของสกอตเนี่ยนะคะมันจะมีตอนที่แพรรี่เปิดฮิวให้ฟังเนี่ยก็คืออยู่ในเว็บไซต์ของสกอตนะคะ You can go to that recording. It goes right under the About Scott-Hugh and play that recording, the second one. It's almost 24 minutes long. เข้าไปที่เว็บไซต์ของสกอตนะคะแล้วก็ไปที่ฮิวนะคะอันที่2มันจะเป็นแบบ continuous ก็คือว่ามันมีแบบต่อเรื่องเล่นประมาณ24 นาทีตรงนั้นเปิดฟังอันที่2ใช่ค่ะ You can play that when you go to sleep at night with headphones or just in the room. หรือว่าตอนกลางคืนตอนที่เราหลับเราใส่หูฟังก็ได้หรือว่าถ้าเรานอนคนเดียวอะไรคนเดียวเราก็เปิดฮิวของเราไปได้เลยฟังไปได้เลย In this way, as your body goes to sleep, you have the opportunity to go into the pure hue itself from the source, and anything can happen from there. คือถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าขณะที่เราหลับเราเข้าสู่พลังงานของพระผู้สร้างซึ่งเป็นพลังงานของความรักอย่างเดียวซึ่งมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ในระหว่างตรงนั้นได้หรือไม่คะจะมีการทำงานทำอะไรอย่างนี้ได้ Know that I personally wish you well. ก็บอกว่าด้วยความปรารถนาดีของสกอตก็ขอให้หายไวๆนะคะ She said thank you now she's healed. The hue, yeah, you're welcome. The hue doesn't make you throw up. บอกว่าฮิวไม่ได้ทำให้เราอาเจียนออกมานะ So that's part of your condition, but it can certainly help. นั่นอาจจะเป็นจากอาการของเราแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะช่วยตัวเราจะช
ช่วยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลในการเกิดนะ And there's no charge for this. There's no cost. Go to that website and play it as much as you want. เพราะว่าไปที่เว็บไซต์ของสกอตได้เลยนะทุกอย่างก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเลยไปถึงก็คือไปเปิดไปฟังกลางคืนนอนฟังได้เลยโหลดเข้ามือถือก็ได้ค่ะมีคำถามไหมคะแคลรี่ขอเปลี่ยนนะมีค่ะ เดี๋ยวขอว่าไงคะดี หนูอยากรู้ว่าการเปิดต่อมไพนิลแกนนะคะมีผลต่อการตื่นรู้ไหมคะ แน่นอนเลยค่ะ to switch on to connect with the pineal gland that helps us to awaken, right? Is the doorway for us to awaken. Yes, the hue is the key. No, the pineal gland too. The Yeah, the pineal pineal- gland. Right, because that's how you leave the body every night. You go through the door of the pineal gland. You, the being, runs the brain and body, but you are not the brain and body you're running. เวลาที่กลางคืนเราหลับหรือเราไปฝันอะไรต่างๆนั่นคือเราไปผ่านต่อมไพนิลแกลนด์นะมันเป็นฟังก์ชันในการทำงานนะคะ แล้วที่บอกว่าปกติเนี่ยค่ะร่างกายเราค่ะต่อมไพนิลแกนเราปิดอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบรับพวกแบบเราใช้ฟลูออไรด์แบบว่ากินกาแฟคาเฟอีนอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปทำให้แบบปิดต่อมไพนิลแกนแล้วก็เปิดได้ยากขึ้นเนี่ยอันนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ Is it possible that the food we take, the fluoride, everything makes the pineal gland doesn't function properly? Can you say it a little more slowly, please? The pineal, if you want to make the make pineal gland to function better, what should we do? Just you. Do your part. Don't be lazy. Sit down, close your eyes. Think of someone you love and respect, something uplifting. Go into the hue for 15 or 20 minutes, and then just look and listen. คือตัดไม่ได้ถามเนื้อหานะเพราะไมค์ก็ฟังไม่ค่อยได้ ก็คือว่าถ้าเราต้องการจะเปิดหรือเปิดไพนิลแกลนด์ให้ทำงานได้ดีขึ้นนะ ก็คือบอกว่าอย่าขี้เกียจถ้าเราเชื่อมต่อกับฮิวส่งฮิวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันเป็นการแอคทีเวตมันมีการสั่นสะเทือนในไพนิลแกลนด์ของเราทำให้มีการเชื่อมต่อ For instance, if you're listening to the sound recording of my voice in 3-part harmony doing the hue at the website, you can send out the hue with me. ในเว็บไซต์ของสกอตนะถ้าเราเปิดฟังเนี่ยนะคะเราสามารถจะส่งฮิวไปพร้อมๆกับไอ้เรคคอร์ดที่ของสกอตได้เลยไปพร้อมๆกันส่งไปพร้อมๆกัน Partake, in other words, if you participate, it's going to be very helpful. คือถ้าเราส่งฮิวด้วยอะนะมันก็จะยิ่งช่วยมีการ activate pineal gland ของเราคำถามสุดท้ายนะคะด้วยเรื่องของเวลาค่ะเดี๋ยวนะคะ ขอถามเกี่ยวกับสุขภาพคือพอดีมันมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเสื่อม เดี๋ยวนะคะอ่ะ คือพอดีมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเสื่อมแล้วก็หลังกระดูกพรุนทีนี้หมอเขานัด MRI เดือนหน้า ทีนี้พอดีมีผ่าตัดอยู่ในข้อเข่าใส่เหล็กอะ ค่ะ ทั้งข้างสองด้านเลยทีนี้ก็บอกตรงๆว่ากลัว ทีนี้อยากใช้แบบคิวอย่างนี้รักษาโดยไม่เข้า MRI ดีไหมคะ อันนี้คือเป็นการคุยปรึกษาด้วย For people who have any symptoms in life like knees problem, back problem, if only use I can't quite hear you, Perry. It's ของไม่อันได้ไหมคะเด็กก็นอน อันนี้ได้ For people better this one yes. For people who are ill, have like chronic pains or any symptoms, back, like knees, they have surgery. And because she will have to go through MRI, she said, is it possible if she only send out the heal to heal herself? Yes, but here's what will happen. When you work with the hue, you're working with the omnipresent living energy in the entire universe. And it knows what it's doing. If you work with it,
it will either bring someone to you or inspire you to see someone, but it will provide solutions. คือวิธีการทำงานกับฮิวเนี่ยนะคะในความหมายว่าโอเคก็คือฮิวจะช่วยแต่วิธีการของฮิวเวลาทำงานนั่นคือหมายความว่าฮิวอาจจะให้เรามีโซลูชันเราเจอวิธีทางแก้ว่าเราจะใช้ยังเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงจะรักษาตัวเองยังไงหรืออาจจะนำใครเข้ามาสู่ในชีวิตเรามาช่วยเรารักษาหรืออะไรอย่างนั้นคือเราอาจจะเข้าใจว่าแค่ฮิวอย่างเดียวเนี่ยมันรักษาไหมมันการทำงานไม่ใช่แบบนั้นพอส่งฮิวออกไปนั่นคือจะวิธีการมันจะมาหรือคนต่างๆจะเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อช่วยเรารักษาเข้าใจนะคะ It will make you aware of what you need to do next. คือจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปเราควรจะต้องทำยังไงรักษาตัวเองยังไง Might bring a person into your life that can help solve the problem. อาจจะอยู่ๆเราได้ไปเจอใครที่เขาจะช่วยรักษาให้เราได้ You might see something on Yes You might see something on the internet. A person might talk to you, a stranger. หรือบางทีจู่ๆเราอาจจะไปเซิร์ชเจออะไรทางอินเทอร์เน็ตหรือจู่ๆไม่รู้ใครเข้ามาคุยอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดขึ้นในแบบนี้นะคะ The awakening, the recall, the recovery of who you are is a personal, direct experiential process. ในการตื่นรู้นะคะในการที่จะมีประสบการณ์ต่างๆแต่ละคนจะมีประสบการณ์ตรงของตัวเองเพื่อจะได้รู้ของตัวเองว่าเราควรจะอะไรยังไงนะคะ Which means you have the creative ability to solve problems and change the course of your life. นั่นก็คือหมายความว่าเราก็คือจะสามารถสร้างสรรค์เพื่อจินตนาการถึงว่าเราจะรักษาตัวเองได้ยังไงด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวพันธิขออธิบายต่อตอนช่วงบ่ายนะคะโอเค the last questions ครับค่ะถามเกี่ยวเรื่องจุดประสงค์ที่เราเกิดมานะคะเห็นสกอตแจ้งว่าเราเกิดมาเพื่อร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างใช่ไหมคะที่นี้ก็อยากทราบว่าสร้างสรรค์เรื่องอะไรบ้างแล้วก็นอกจากเรื่องสร้างสรรค์แล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นด้วยอีกไหมนอกจากเรื่องนี้อะค่ะ For our purpose to co-create with Source, that is only the purpose, or there are other purposes to exist, to be existing. If you were consciously co-creating with the source right now, you wouldn't have any body problems at all. พอดีอาจจะมีการเชื่อมต่อกันสองคนก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้มีการสร้างสรรค์กับซอสอย่างเต็มที่นะคะเราจะไม่มีปัญหาใดๆเลยไม่ว่าจะสุขภาพหรืออะไรนะ That means you have the capability to co-create, to start co-creating with the source, and then anything can change. คือพอเราได้มีการทำงานกับซอสแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เองเพราะว่าพอซอสจะรู้ทุกอย่างเขาจะนำโซลูชันอะไรมาให้เรานึกออกไหมคะจะอะไรต่างๆมันจะเข้ามาหาเราอย่างนี้มันภาพเกี่ยวกับคุณพาริคะที่คำถามว่าเคยถามสกอตว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมสกอตบอกว่าขึ้นอยู่กับซอสอย่างเงี้ยนะคะทีนี้แสดงว่าแบบทำไมถึงยินดีขึ้นอยู่กับซอสอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกแบบนี้มันเป็นยังไงอะค่ะ Her question at the beginning asking like how long you're going to live in this body and why you said it depends on galactics on source and on yourself and on It means that obviously this world needs a whole lot of help. ในเคสของสกอตนะมันจะต่างกับเคสของทั่วไปนะเพราะว่าโลกนี้ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ I'm really only sticking around here to be a benefit to all of you. คือสกอตจะยังอยู่ที่นี่ถ้ามันยังมีประโยชน์กับทุกคน ไม่ต้องถามเมื่อไหร่ As long ที่บอกว่าจะแล้วถ้าไม่อยู่แล้วจะอยากไปที่ไหนต่ออะค่ะ And if you're not here where are you going to be What was that? When you're not here when are you not here on planet Earth anymore Oh where are you going to Well, you see, the thing it is, I don't have to have this body perish in order to travel
the multiverse. I do it while this body is alive. ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือสกอตไม่จำเป็นต้องมีบอดี้นี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมีร่างกายเพื่อจะเดินทางท่องเที่ยวไปอะไรที่ต่างๆเขาสามารถจะเก็บ DNA ของเขาไว้ในแอตมาแล้วก็ I will continue to assist this world to go through this change with help from many friends. And even after this body ceases, I will continue to help this world go through a transformation. คือถ้าเกิดว่าสกอตไม่ได้อยู่บนโลกของเราแล้วด้วยเช่นกันเนี่ยแม้จะไม่มีร่างกายแล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถช่วยโลกได้อยู่กับมาสเตอร์บีอิงต่างๆทำงานร่วมกันได้คือทำงานทางแอตมาเป็นพลังงานเป็นตัวตนที่แท้จริงโดยที่ไม่ต้องมีร่างกายนี้ก็ได้เหมือนกันก็แสดงว่าไม่ต้องไปอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้แต่เขาก็มีบ้านของเขาเล่าให้ฟังยาวแล้วอย่างเป้าหมาย 5D เนี้ยทำไมเราถึงไม่รอบีอิงมาเป็นคนเปิดเผยเราไม่มี 5D นะในงานของสกอตไม่มี 5D นะค่ะเดี๋ยวพอดีอธิบายให้ฟังพอดีในเรื่องของเวลาScott the time's up because we have to go have lunch I wish you all the very best. Have a great lunch. I'll see you all later. See you all later. Thank you, Scott. Bye.